นรินทางปริตตานุภาโวสทารักขตูติภริตวานเมตตังสเมตตาปทานตาอวิคิตจิตตาปริตตังพนันตุสักเขกาเมจรูเปคิริสิขารตเตจันตลิเควิมาเนทีเปรัตเทจะคาเมตรุวนาคาเนเคหวัตทุมหิเขตเตภูมิมาจายันตุเทวาชละทละวิสเมยัคขกันทัพพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสานทโวเมสุนันตุธรรมัสสวนกาโลยัมปทันตาธรรมัสสวนกาโลยัมปทันตาธรรมัสสวนกาโลยัมปทันตานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสุตุทัสโสอายังธัมโมโลกันตังขินาเทสิโตมหาสันติกโรโลเกสัมปสัมปันติทายโกสัมโพปันโตปัสสมโนโพตยังคณิวารโนอาการมันจุสมโนโสกโรกา
วินาสโนปราจังกัปปมันตโนรัญโยวิจยวันตโนสัมปันนิทหโรสันโตธัมมังวังคามิปุตตะโตวันตุตยานสโยยันตสังวันเนติกุณโนตเมตันสตันตสุขาโรกายโสติโยโหติสัมปทาตันหังกโรมหาเวโรสัมภโลกานุกรรมปังโกวันตสังสารกัมมโนสัมปกรรมตัตโตสัทธาสัมภาภิกขุสัมภวินโทสัมปเทวะคารตโมสัมปัสสวะคาริกิโนตตาโสทิงกโรตุโนวรรังคณสัมปันโนเมตังกโรมหามุนิจุตินตโรมหาสิริสุวรรณกิริสันนิโพธิพรุปมหากายโยมหานานโทมหาพโลมหาการุณิโกสัทธามหาสันติงกโรตุโนมหาโมหตมังหันตวายโยนาโทสรนังกโรเทวาเทวมนุสานังโลกานันจะหิตังกโรพยามาปภาภิรุจิตโตนิโครตปริมันทโลนิโครตปังกปิมโพนโทสัทธาโสทิงกโรตุโนอาสิติรตโนเพโตติปังกโรมหามุนิปปานิทาวเตตันสถาเนทวัฏสโยชเนวัสสัตตสหัสสานิตตวานโนเกวินายโกโลกาโลกัสโรสันทาสัทธาโสติงกโรตุโนอัฏฐาสิติหันตุเปโตโกนทันโยนามนายโกสัมปธรรมเมหิอัสสมโมสัมภปารมิตาคัมโมวัสสัตตสหัสสานิอายุตัสสมเหสิโนโมเจตุโตสัมภปยาสัทธาโสติงกโรตุโนอัฏฐาสิติรัตนานิอาจุกโตจุตินทโรมังกโลนามาสัมพุทโธนาวติสหัสสายุโกจัปปันนรังปิโยทัสสะสหัสสะโลกธาตุโยปรันตาตาสัจจาเทติเอสะโสทิงกโรตุโนนาวติรัตโนเปโตสุมโนนามนายโกกัญจนาจรสังกาโสนาวติสหัสส
สายุโกอุเปโตปุณฑคุณเนหิสัพพสันตหิเตสโกกโรตุโนมหาสันติงอารกยัญจะสุขังสัตตาอสิติรัตโนเพโทสัตติสหัสสะอายุโกเรวโตนามาสัมพุทโตสัมภโลกุตตโรมุนิตาสัสริเรเนพัตตาปภามาลาอนุตตราปรันตายโยชเนนิจังสัทธาโสติงกโรตุโนโสปิโตนามาสัมพุทโตนาวุติสหัสสายุโกสังสารสากเรสันเตภะหุโมเจติทุกขโตอัตถปัญญาสารตนังอาจุกโตมหามุนิโอภาเสติติสาสัมภาสัทธาโสติงกโรตุโนอโนมัทานสิสามพุทโธเตชันสิทุรติกโมอันตปันนาสรตโนโอภาเสนโตสเทวเกนิพพานปาปะโกโลเกวัสสัสตสหัสสายุกโรตุโนมหาสันติงสุขิตาจะมยังสัทธาปทุโมนามาสัมพุทโธโลกเจโทนราสะโพอันตปัญญาสารตโนอาทิตโยววิโรจติวัสสัสตสหัสสานิอายุตัสสะมเหสิโนโสปิพุทโธการุณิโกสัทธาโสติงกโรตุโนอัตถาสิติรัตโนเพโทนารโทสัมปตามโตนิรันตรังติวาราติงโยชนังภรเตปภานาวติวาสสหัสสานิทัตวาโลเกวินายโกโมเจติทุกขโตสัตเตโสปิโสติงกโรตุโนอันตปันนาสรตโนปตุโมตตโรมหามุนิตาสัพพกติการังสิภรันติทวาตัสโยชเนวัสสัสตสหัสสานิทัตวาโลเกมตันตโทโมเจติพันธนาสัตเตโสปิปาเลตุโนสัทธาอัตถาสิติรัตนานิอาจุขโตมหามุนิสุเมโทนามาสัมพุทโธนาวุติสหัสสายุโกตัสสะปาตติการังสิปรันติโยชนังสัทธาปาเลตุโนสัทธาพุทโธปเยหิวิวิเทหิจปัญญาสารตโนเพโทสุชาโตนามนายโกเหมวันโนมหาเวโรมหาธรรมวิโนตโนนาวติวัสสหัสสานิอายุตัสสะมเหสิโนโสปิพุทโธการุณิโกสัทธาโสติงก
โรตุโนอาสิติรตโนเพโทปิยทัสสิมหามุนินาวุติวาสัสหัสสานิทัตวาโลกาคณายโกโสติสัพพคุโนเปโตสัพพโลกสุขัมปโตสัมปโตสังวินาเสนโตสัพพังสุติงกโรตุโนอสิติรตโนเปโตอันตตาสินราสโพวาสัสตสหัสสานิโลเกอันทาสินายโกตัสสะปะกติการังติปรันติโยชนังสัทธานิรันตรังทิวาราติงนาโทโสติงกโรตุโนธัมมทัสสิจะสัมพุทโธอสิติหัตถโมคขโตอติโรจติเตเจนะสะเทวะสุรมานุเสวะสัสตสหัสสานิทัตวาโลเกมหายโสสัมปสันเตปโมเจติพยาราคตุโนสัทธาสิทธาโทนามสัมพุทโธสัตติรัตนโมคโตติภเวโสติชนะโกสัตตาสหัสสะอายุโกสังสารสังขารโลเกสันตาเรตวาสเทวเกนิพพาเปติจโสสันตาสัทธาสุติงกโรตุโนสัตติรัตนโมเปโตติโสโรกาคณายโกอนุปโมอัสสทิโสอตุโลอุตตโมชิโนวาสัสตสหัสสานิอายุตัสสะมเหสิโนอาโรกยัญจะมหาสุขังโหตุโนตัสสะเตจะสาอัตตปันนาสรตโนปุตโตโลกาคณายโกจะนำผู้จังวิโรเทนโตนิพพาเป็นโตสัทเทวเกนะวุติวาสสหัสสานิทัตวาโลเกมหายโสอุตตรันโตปะหุสัตเตสัทธาโสติงกโรตุโนอสิติรตโนเปโตวิปัสสิโลกนายโกปปานิทาวเตตาสัสมันตาสัตตโยชเนโสปิเทวมโนสนังพันธนาปริโมจลิอสิติสหัสสายุโกนาโทโสติงกโรตุโนสัตตติหัตถโมเพโทสิกินาเมสนายโกปภานิทาวเตตาสัสมันตาโยชนะตะเยโสปิอตุลโยสัมพุทโธสัตตติสหัสสายุโกกโรตุโนมหาสันติงสุขิตาจะมยังสัทธาเวสสปุณามสัมพุทโธเหมรูปสัมโมปโมสันติรัตนโมเปโทสันติจะสหัสสายุโกพระมเทวมโนเสหินาคาสุรติเชหิวาปุจิโตปิสัทธานาโทสัทธา
โสติงกโรตุโนตาลิสรตโนเพโตกกุสันโตมหามุนิตาสกายานิจรันติปภาตวาตสโยชเนจัตตาลิสสหัสสานิตาสอายุอนุตตรกโรตุโสสถานาโตอายุงสุขังพลัญจโนโกนาคมนาสามพุทโธติงสหัสสมุขโตติงสวาสสหัสสานิอายุตาสมเหสิโนธรรมามเตนะตาเปตาเทวสังฆังสุราลเยมหิตะเลจะชนะตังตถาโสติงกโรตุโนกัสสะโปนามสัมพุทโธธรรมราชาปปังกโรเวสติหัตถโมเพโตเวสัสสหัสสอายุโกอนุปโมสมะสโมเทวสัทธาอนุตตรกโรตุโนมหาสันติงกโรกยัญจะจยังสัทธาอัฏฐารสหัสโทเพโทโคตโมสักยวาตโนสัพพัญโยสัพพติลโกสัพพโลกสุขาปโทสัมพุทโธสัพพธัมมานังปะเกหิภากยวายุโตวิชชาจรณะสัมปันโนโสตยาโรกยังตถาตุโนอัปปาติตาจะสัมพุทธาอเนกสัตตโกติโยสัพพโลกมพิญญายสัพพสันตานุกัมปิโนสัพพเวรพยาติตาสัพพโลกสุขาปทาสัพพโทสังวินาเสนตาสัพพโสติงกโรตุโนอนาคเตจะสัมพุทโธเมตตโยเทวปุจิตโตมหิติโกมหาเทวมหาสันติงกโรตุโนสัพเพปัจเจกสัมพุทธานิโรธชานโกวิธานิราลยานิราสังฆาอัปปมัยยามเหสโยทุเรปิวินัยเยทิสวาสัมปัตตาตังกเนนะเตสันติติกะปะเลกัตวาสัทธาสันติงกโรตุโนภวาคาตาติสัมปันโนธัมโมสัพปริยาติโกสังสารสากราโลเกตาเรติจินละโคจารกิเลสชาลวิทังสีวิสุทโธปุตตะเสวิโตนิพพานกัมมโนสันโตสัทธาโสติงกโรตุโนศีลาติคุณสัมปันโนสังโฆมัคคะภะเลติโตจิตตินทริโยจิตตปาปอนตากินัยโยอนุตตรอนาสวปริสุทธโธนิราสาโสภวาภเวนิพพานโคจรสันโตสัทธาโสติงกโรตุโนอัญญาตะโกนทัญญาเถโรรัตตัญโยนังอะโกอาหุธรรมจักกาภิตมโยตถา
โสติงกโรตุโนวาปัสเทโรมหาปัญโยมหาตมวิโนทโนมหาสันติกโรโลเกมหาสันติงกโรตุโนภาติโยภาตติโลจตากินัยโยอนุตตโรโลกาสจริโตเทโรสตาโจติงกโรตุโนมหานามโมมหาปัญโยมหาธรรมวิโทสุโตมหาขีนาสวเทโรมหาสันติงกโรตุโนอันตจิเทโรมหาปัญโยจิตมาโรจิตินทริโยจิตปัญจติโกโลเกสัทธาโสติงกโรตุโนอนุปปิกทังสุตวายโสเอกากมานะโสอาคธรรมมโนปัตโตโสทาโรคยังตถาตุโนจัตวาติกาจปัญญาสเถรังกิสหายกาปัตตวานะปรมังสันติงสัทธาโสติงกโรตุโนเยติงสัพพัทธวากิยาโรเปนาตุระวันนิโนขีนาสวาวสิปุตาเตกโรนตุอนามยังอุรุเวลกาสโปปิมหาปริสานโมตตโมตปิโตอาคาธานามิกถาโสติงกโรตุโนโยนะติกาสปัตเทโรปุญญาเกโตอนุตตโรตสังโฆศิรสัมปันโนตตาโสติงกโรตุโนธรรมปัจจลิโตสันโตโยเทโรขยากาสโพสังยุตโตภวนิเตเหสทาโสติงกโรตุโนโตกนาทังสเปตวานปัญญวันตานปานินางปัญญายสาลิปุตตาสกลังนาคติโสลสิงสาลิปุตโตมหาปัญโยปัตโมอาคสาวโกธรรมเสนาปฏิเสโทสัทธาโสติงกโรตุโนปาทังกุลิกมัสเตนะเวชยันตปกรรมปโนปัตเวงมหาติงสัพพังสมัตโถปริวัติตุงโมกัลลาโนมหาเถโรตุติโยอาคาสาวโกอิทธิมันตานังโสอาโคสัตตาโสติงกโรตุโนมหากาสปัตเถโรปิโอตัสสะกนาการนิโพตุตะกุณากานิกิตโตตติโยสัตตุสาวโกอรัญญวาสาภิรโตปังสุโกรตโรมุนิสุขตัสสะสนตโรสัทธาโสติงกโรตุโนอาปาติอนาปาติยาสเตกิจจายโกวิโตวินัยเยอาคเนกิตโตอุปาลิสัตตุวันนิโตวินัยเยปารมิปัตโตวินัยโกจโรมุนิกโรตุโนมหาสันติงโสทยาโรขยังตถาตุโนอนุโรธมหาเถโรติปจักขุนโมตตโมยาติเส
เศษโตภะคะวะโตโสทยาโลกยังตถาตุโนอุจจากุริกานังอาโคปติโยสุตมาหิโตกาลิโกทายาปุตโตจัตตาโสติงกโรตุโนอานันโตปุตตุปัฏฐาโกสังกิติสาตุสัมมโตปะหุสุโตธัมมตโรสัทธาโสติงกโรตุโนกิมิโลสิริสัมปันโนมหาสุขสมาปิโตมหาขีนาสโวจาโตมหาสันติงกโรตุโนครุวาสังวติตวานาปัสสันโนพุทธศาสเนภคุจารหัตังปัตโตสัทธาโสทิงกโรตุโนกุลัมปัสสาทัชนะโกกาลุทายเยมหิติโกเอตตังคาติโตเทโรสัทธาโสทิงกโรตุโนเตโตธรรมกติกานังเป็นนางเวทานปารโกปุณโนมันตานิยาปุตโตเทโรโสทิงกโรตุโนปารตวาโจมหาเถโรสิหนาทานโมตโมทัปิโตอาคาธานามิสัทธาโสติงกโรตุโนสังเกตปาสิตมัจฉังเวทาเรนวิชานโกกัจจาโนภวนิสเนโหเถโรโสติงกโรตุโนละกุณตปัตติโยเถโรมันจุสรานโมตโมทัปิโตอาคาธานัมหิตถาโสติงกโรตุโนอรณวิหารินังอาโคทากินายโยอนุตตโรสุโพธิปุตตธรรมโนเถโรโสติงกโรตุโนอรัญญวาสินังอาโคเรวะโตคติรวันิโยวิเวกาภิรโตเถโรสัทธาโสติงกโรตุโนยาเยนังอุตตโมเถโรกังสาเรวัตนามโกสมาธิญาณกุสโลสัทธาโสติงกโรตุโนโสโนจักโกเลวิโสปิอารัตถเวริยานโมตโมปะหิตัสโตสัทธาเถโรโสติงปัสสุงกโรตุโนกัลยาณวากรณานังโสโนกุติกันโนปิจาโคติวันมิโตเถโรโสติงปัสสุงกโรตุโนลาภินโมตโมเถโรสิวลิอิสิวิสุโตโสรโตปัจจยาติมิสัทธาโสติงกโรตุโนสัทธาติโมตตานังอาโควังกะลิอิตินามโกปาโมจปะหุโรเถโรสัทธาโสติงกโรตุโนราหุโรปุถทะปุตโตปิเขขากามานโมตโมทายาโทสัพพธรรมเมตุมหาสันติงกโรตุโนสัทธายาปาปจิตวานารัตถปาโลปรังกมิเอตตังเขติโตเยวตตาโสติงกโรตุโนคุณทธาโนมหาเถโรสลากังปัตมังคโตตติโตเยวทานามิทธาโสติงกโรตุโนปฏิภาณวันตานัมปิอาโคติตุตวันนิโตวังกีโสอรหาเศธโธสัทธาโสติงกโรตุโนสมันตปาสาธิกานังอาคาธานังอิตาปิโต
ปเสโนวังคันตะปุตโตสัทธาโสทิงกโรตุโนทัพโพมัลลปุตโตเทโรเสนาสนปัญญาปโกทัปิโตอังคาธานามิสัทธาโสทิงกโรตุโนปิลินทวัจจะสมโนเทวตานังปิโยอาหุทปิโตอาคาธานามิโสทยาโรกยังตถาตุโนภาหิโยทารุกิริโยขิปปาปิญญาณโมตตโมตโรตุโนมหาสันติงอาโรคยัญจะชยังสัทธากุมารกัสสปะเทโรจิตตกถินโมตตโมมิจาวิตากุปัจเจโตสัทธาโสทิงกโรตุโนปฏิสัมปิตาปัฏฐานังอากาตานัมมิตาปิโตโกติโตอะระหะเศธโตสัทธาโสทิงกโรตุโนอัปปาภาโทมหาเถโรอัปปาภาทานโมตตโมภากุโลอะระหะจาโตสัทธาโสทิงกโรตุโนปุพเพนิวาสเวทินังอัคโคติพุทธวันนิโตโสติโตนามโสเทโรสัทธาโสทิงกโรตุโนมหากัปปินาเทโรปิภิกขุโอวาทโกอาหุกุสโลโอวาทธาเนสัทธาโสทิงกโรตุโนภิกขุโนวาทตานาโคนันทโกอิติวิสุโตปาเลตุโนสัทธาเทโรโสทิงภาสุงกโรตุโนอินทริเยสุขุตตตวารโรอาคาธาเนติโตอาหุนันทัตเถโรวสิปัตโตสัทธาโสทิงกโรตุโนเตโชธาตุกุสลานังอาคาธานามิทปิโตสาคโตนามโสเถโรโสทิงปาสุงกโรตุโนสัญญาวิวัตกุสโลปทานโนภาวนารโตโพตสิโสมหาปันโทมหาสันติงกโรตุโนจุลปันตกันเทโรปิมโนมยาปินิมิโตทัปิโตอาคาธานัมหิสัทธาโสทิงกโรตุโนปฏิภาณยกานังตุอาคาธานัมหิทัปิโตราโทเทโรมหาโสทิงกโรตุโนอนามยังโลกจิวรัตรานังภิกขุนังอุตตโมอาหุโมกราชมหาเถโรมหาสันติงกโรตุโนวิมโลวิมลปัญโยสุโรปสุสมาหิโตระโชนลิมปฏิคันเทมหาสันติงกโรตุโนธรรมปาโลมหาปาโลมหาธรรมตโรยติมหาขีนาสวโลเกมหาสันติงกโรตุโนจักขุปาโลมหาเถโรปทานโนศีลสังวุโตปหิตัสโตมหากายโยมหาสันติงกโรตุโนสัพพเวรพยาติโตนารโตอาสวะขโยมหาสันติกโรโลเกสัทธาโสทิงกโรตุโนปุถทปูชายนิรโตจินภัตติปรายโนสัทธัมมสวโนเทโลสัทธาโส
ถิงกโรตุโนปัจฉิมภวสัมปัตโตโคตโมภาวนารโตราคะขยมโนปัตโตสัทธาโสถิงกโรตุโนเสนาสเนสุสัพพายังลัทธาจานังสมารปิโคติโกโพธจายันโตสัทธาโสถิงกโรตุโนโพเทปัสสันนมานโสสุปาอุปัญจลีกโตขีนาสววติปุโตมหาสันติงกโรตุโนวิปัสสนายปัสสุโตวันนิโยสุสมาหิโตสัตโตยาเยวเนวาสิสัทธาโสถิงกโรตุโนโอติโยวินัยตโรอติกันโตนรามเรธาเรนโตอันติมันเทหังสัทธาโสถิงกโรตุโนวิมโลวิรโชจันโลชาโตปันตระเกตุนาพิมพิสาราตโจเทโรสัทธาโสถิงกโรตุโนรัมมารัญเยวติตวานภาเวนโตกุสลังปะหุงโยคาเขมมโนปัตโตสัพพิโยสันติงกโรตุโนปุเพนิวาสังจานันโตเทปจักขุวิโสทโนนาคิโตระระหังปัตโตโสทยาโรคยังตถาตุโนปาติโมกมโนปัตโตวิจโยรัญญโคจโรลาภาลาภิตถาสังสีสัทธาโสถิงกโรตุโนตัณหาชตังวิชเตตวาวัตเตตวานวิปัสสนังสังกราคิโตมหาเถโรมหาสันติงกโรตุโนอรัญญวาสาภิรโตภวเนติสมุหโตธัมมานังปารมิปัตโตอุตตโรปาตุโนภยาปุเปปุญญานิกัตวานปุปโยคังสมารปิอุสโพระหตังปัตโตสัทธาโสถิงกโรตุโนสมาปันติสมาปันโนจรพิญโยมหิติโกสิวโกพุทธชายันโตสัทธาโสถิงกโรตุโนสัตตาริยธโนเทโรตนิโยธัมมสาคโรวันตสังสารคมโนสัทธาโสถิงกโรตุโนปัญจขันเตปริญญายภาวยิตวานเนปุติงปัตตวานปรมังสันติงโพธิโยปาตุโนภยาอุปนิสยสัมปันโนอุจจโยปุตตมามะโกโลกาตปสุโตเทโรสัทธาโสถิงกโรตุโนปุตตาปัสสะทะสัมปันโนปัปปเจกินัสสาสเนสัญจโยนามโสเทโรสัทธาโสถิงกโรตุโนมารัญจโยมหาเทโรรามเนยโยมหิตติโกนิพพานนินจิตโตโสสัทธาโสถิงกโรตุโนอุปปาปัญจปุญญัญจเวติวัตโตอนาสวเวรัตเถโรระหัปปัตโตสัทธาโสถิงกโรตุโนปุณณมาสมหาเถโรปังสุโกรัตโรยติปุปกิจจวิติงกัตวามหาสันติงกโรตุโนปัญจทินโนปัญจจโหปัญจจุตตริภาวโนปัญจสังฆาติโคเท
โรสัทธาโสติงกโรตุโนโพเปราคังวิจาเรนโตจินปันติปรายโนเมลันทสิโสวังสัทธโรสัทธาโสติงกโรตุโนปัญโยปันนานิอภโยนิการตินาติชีวิเตอจิโตโสมหาเถโรมหาสันติงกโรตุโนวิวัตเนสเยปุญเยกัตวาสัมพุทธปฏิมาคุลาเถโรระหะปัตโตมหาสันติงกโรตุโนวิปัสสิธรรมทายาโทเถโรนิโครธนามโกนิปานากรรมสันติโทสัทธาสันติงกโรตุโนติโสวิจจาอนุปัตโตสุขันโทนามโสระหะสัพพปะปะปริขีโนสัทธาโสติงกโรตุโนนันติโยสัทธาสัมปันโนจิตกะเลโสมหาเถโรอภิญญาปารมิปัตโตสัทธาโสติงกโรตุโนกิเลสาชาปิตาเยนะจิตธรรมรเตนะโสธรรมาระปุตตวิมโรสัทธาโสติงกโรตุโนเทวโรกัมมโนเสสุอนุพุทธวาวิโพติโยติสัทเทโรมหาปุตโตมหาสันติงกโรตุโนสุวิมุตโตมหานาโคติหิวังเกหิมุตตะโกสุมังกโรมหาเถโรมหาสันติงกโรตุโนนิราคโรนิราสาโสมลคีระวิโสทโนวิเวกาปิรโตโคโตสัทธาโสติงกโรตุโนปวิเวกมโนปัตโตกิริมานันทนามโกภาเวนโตกุสเลธรรมเมสัทธาโสติงกโรตุโนพุทธศาสนามาระโตสมิติภาวนาระโตสมิติคุณสัมปันโนสัทธาโสติงกโรตุโนอาราจิตจิโนสันโตโชติเถโรมหาระหะวิมุตโตสัพพสังสาราสัทธาโสติงกโรตุโนเสนาสนานิปันตานิเสวันโตชานมาระปิชรพิญโยมหาจุนโทสัทธาโสติงกโรตุโนชันนาเถโรสหชาโตสุนันโตจินสาสนังโยกะเขมมโนปัตโตสัทธาโสติงกโรตุโนเมขิโยโอตุปัฏฐาโกจินปัตติปรายโนมิจฉาวิตากุปัจเจโตสัทธาโสติงกโรตุโนอุปวานโนมหาเถโรมหากายโยมหาระหามหิติโกมหาเตโชสัทธาโสติงกโรตุโนสังกิโยโจรธรรมโนสัพพสังโยชนะขโยปาเลตุโนสัพพพยาโสทยาโรขยังตถาตุโนปัญหาพยากรเนเจโกเมตตาจานรโตยติโสปาโกปายสัมปันโนสัทธาโสติงกโรตุโนเขตสัมปัตติสัมปัตโตวัฏมาโนวโสตินาสุมโนอรหาชาโตสัทธาโสติงกโรตุโนปิโยเทวมนุสสานังสานุเทโรปะโหตุโตเมตตาญาญิตโมคาติสัทธาโสติงกโรตุโนโยจะปุเพกตังปาปังกุสเลนะปิติย
ติอังคุลิมาโลโสเทโรตถาโสติงกโรตุโนวิปัสสนาทุราเยปิเถราสมัทยานิกาขีนาสวามหาเตชามหาตมวิโนทนาชานิกาชานิกาเยปิธรรมาปิสมยาทโยสัพเพโสติงสัทธาเทนตุชยมาโรคยมายุโนราตัญโยนังภิกขุนีนังโคตมิจินมาตุจาทปิตาอากาธานามิสัทธาโสติงกโรตุโนมหาปัญญานมัคคัตถาเขมาเทริติปาตตาสาวิกาปุตตเศรษฐาสัทธาโสติงกโรตุโนเทริอุปรวันนาจะอิทธิมันเตนะโมตมาสาวิกาปุตตเศรษฐาสัทธาโสติงกโรตุโนวินยัตถรีนังอัคคาปตาจาราติเวสุตาทปิตาอากาธานามิสัทธาโสติงกโรตุโนธรรมกติกปวราธรรมทินนาตินามิกาทปิตาอากาธานามิสัทธาโสติงกโรตุโนชายิกานังภิกขุนีนังนันทาเถริตินาเมสาอากาธาเนติตาอหุจธาโสติงกโรตุโนอาราทเวริยานังอัคคาโสนาเถริตินามิกาทปิตาตันตถานามิสัทธาโสติงกโรตุโนติปจักขุปานังอัคคาภคุลาอิติวิสุตาวิสุตนยนาสาปิสัทธาโสติงกโรตุโนกุณฑลเกสีภิกขุนีจิปปาปิญญาณมุตตมาทปิตาเยวทานามิสัทธาโสติงกโรตุโนเทรีภัตตกาปิลานิปุปปชาติมนุสสริตาสังเยวภิกขุนีนังอัคคาโสติงกโรตุโนเทรีตุปัตตกัจจานามหาปิญญาณมุตตมาจิเนนะสุขทุกขังสาสตาโสติงกโรตุโนโลกจิวรธารีนังอัคคากิสาปิโคตเมตปิตาอาคาธานามิสัทธาโสติงกโรตุโนสิงคาลมาตาภิกขุนีสัตตาติมุตตานมุตตมากโรตุโนมหาสันติงอโรกยัญจะสุขังสัตตาอัญญาภิกขุนิโยสัพพานานาคุณตราภะโอปาเลนตุโนสัพพยาโสกโรคาติสัมภวาโสตาปันนาทโยเสขาสัทธาปัญญาศีลาธิกาภาคโสกะเลสัทหนาสัทธาโสติงกโรตุโนสุมาโนสุมาณจโรอรวาเลระปัตตโกจัมเปยโยมุจลินโตจะกัมปโลปุจกิสโรกาลนาโกมหากาโลสังฆปาโลมโหทโรมณิกันโทมณิอาคินันทนาโกปนันทโกวรุณโนตตรัสโตจะกุงคุวิโลปลาลโกจิตรนาโกมหาวีโรจัพยาปุตโตจวาสุกีการหาโคตโมปุจกินโตอังคิโตมัติโกตถาจุโลตโรหะอิจัตโตนาคาเอราปทาทโยอาศิวิสาโคโร
วิสาเยสัพเพนยนาวุธาจรัตถาวาตลัตถาวาปัปปะเตยานทิจรากรณตุโนมหาโสติงอายุมาโรกิยังสัทธานิจจามตันติกาเปตาอุสุสัตติจโรมกามังสปินทาทโยเปตาเปตาเวมานิกาทโยปาเลนตุโนสัพพพยาสัทธาเตสุขิโนสัทธาเยปหาราตสัมภรภรยาสุรคนาจะเยเวปจิตตาสุรคนาจันทาสุรคนาทโยสัพเพเตติมหาเตชะภูตยากนิวารณากรณตุโนมหาโสติงอารคยัญจะจยังสัทธาเยยันขาสัตตหัสสะกุมมาคาปิลวัตถุกาอิติมันโตจุติมันโตวันนวันโตยัสสะสิโนสัพเพติสรณายัคขามเหสักขาจุตินทรากรณตุโนมหาโสติงอารคยัญจะจยังสัทธาจะสหัสสาเหมวตายัคขานานาตวันนิโนโพธปูชายนิรัตตาสัทธาโสติงกรณตุโนสาตาธิราติสหัสสายัคขานิราติวันนิโนนานาปปายสัมปันนาสัทธาโสติงกรณตุโนเวสามิตาปัญจสตายัคขานานาตวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสะสิโนโมทมานาอภิกามุงสัทธาโสติงกรณตุโนกุมพีโรราชกหิโกเวปุลลาสนิเวสนังปิโยนังสัตสหัสสังยัคขานังปยิโรวาสติโสยัคเขหิปริวารโรสัทธาโสติงกรณตุโนปุริมันจติสังราชาทตรัสโธปัสสาสติคันทัพพานังอธิปติมหาราชายสัสติโสโพธาปิตาสปหาวอินทนามามหาพลาโสราชาสหโพเตหิสัทธาโสติงกรณตุโนทักขินันจติสังราชาวิรุณโหตังปัสสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสโพธาปิตาสปหาวอินทนามามหาพลาวิรุณโหสหโพเตหิสัทธาโสติงกโรตุโนปัจฉิมันจติสังราชาวิโรปักโขปัสสาสตินาคานันจะอธิปติมหาราชายสัสสิโสโพธาปิตาสปหาวอินทนามามหาพลาวิโรปักโขสโพเตหิสัทธาโสติงกโรตุโนอุตรัญจติสังราชากุเวโรตังปัสสาสติยัคขานันจะอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตาสปหาวอินทนามามหาพลากุเวโรสหปุตเตหิสัทธาโสติงกโรตุโนปุริมังติสังทัตตรัสโสทักขิเนนวิรุณหโกปัจฉิเมนวิโรปักโขปุเวโรอุตรังติสังจัตตารโรเตมหาราชาตมันตาจตุโรติสาทัตถนามานาอัตถังสุตตาโสติงกโรตุโนเตสังมายาวิโนทาสาอาคุงวันจันิกาสัทธามายากุเทนตุวิเทนตุวิโตจวิตุโตสาจันทโนกามเศษโทจะกินลุคันตุนิคันตุจปนาโทโอป
มันโยจะเทวสุโตจะมาตลิกินตเสโนจะคันทาโพนโรราชาจะเนตโพวโรปัญจสิกโขเจวติมปรุสุริยวัจสาเอเตจันเยจราชาโนคันทาภาจะมหาพลาโมตมานาตถาโสทิงโนกรณตุอนามยังมหันตานาคสานาคาเวสาลาสหตาชกากรรมพลาสตลาจาปิเมรุปาตสิตาพลายามุนาตตราธาจะสัพเพนาคายสัสสิโนเอราวโนมหานาโคโนกรณตุอนามยังมหิติกาสุปันนาเยนาคราเชมหาภเลกเหตวาจินาเกเตวะปะขันติงตุนะเพบาลาเตโพตสรณาสัพเพโสติงกรณตุโนสัทธาปัทพยาโพจะเตโชจะวาโยเทวามหิติกาอุปจาเรนนิพพัตตาสัทธาโสติงกรณตุโนวรุณาวารณาเทวาโสโมจยสัสสะสหเมตตาการุณิกาสัพเพสัทธาโสติงกรณตุโนปันนาสโยชนายาเมวิมาเนรัตนามะเยติโตตะเมวิหันตวานาสุริโยโสติงกรณตุโนจันโทสีตกโรโลเกปปายุจริโตทโยมหันตการวิทังสีสัทธาโสติงกรณตุโนเวนตุจัสหัสสีเทวาอัตมาจตุเวยมาจันทาสุปนิสาเทวาเทวาสุริยนิสิตาพุทธสมามกาสัพเพสัทธาโสติงกรณตุโนนาคาตานิปุระคัตวาเทวามันทวลาหากาสักโกปุรินทโทเศธโทสัทธาโสติงกรณตุโนมหันตาสหภูเทวาชลมากิสิขาริวะอริทกาจโรชาจะอุมมาปุมปนิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอัจจุตาจะอเนจกาสุเรยรุติเทวาเทวาวาสวเนสิโนตเสเตทัสสทากายาสัทธาโสติงกรณตุโนสมานามหาสมานามานุสามานุสุตตมาคิตตาปโทสิกาเทวาเทวามโนปโทสิกาหัตถาปิหารโยเทวาเทวาโลหิตวาจิโนปารคามหาปารคาสัพเพเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสทากายาสัทธาโสติงกรณตุโนสงกากรัมภาอรุณาอาคุงเวคณสาสหโอทาตะไคหาปาโมคาอาคุงเทวาวิจักขณาสัทธามันตาหารคจามิสกาจยสัสสิโนธนยังอาคปัญชุนโนโยติสาสววิวัสสติกเสเตตัสสทากายาสัพเพนานาตวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันละวันโตยสัสสิโนโมทมานาจินทานาสัทธาโสติงกโรตุโนโลกตาตุสหัสเสสุตัสสะเววะสมันตโตเทวาทโยปานคณาสัทธาโสติงกโรตุโนเขมิยากันตกายาจัโชตินามามหิติกาลัมพีตกาลามเศรษฐาสัทธาโสติงกโรตุโนชลัทธาจักรัตถันเยเทวากาสัตตกาทโย
ยากคันตาปะกุมพันธาปิสาจาเยมโหรคาเมตจิตตาจะสัพเพเตโสถิงปาสุงกโรนตุโนตาวติงสาจเยเทวายามาเทวามหิทธิกาตุสิตาจะมหาเทวานิมมานรติโนมราวสวัตติสุรติโนสัพเพเทวาสวาสวาพุทธปูชายนิรตาสัทธาโสทิงกโรตุโนพระมาโนปาริสัชชาจะเยจะพระมปุโรหิตามหาพระมาจะสัพเพเทปัตมัชฌานสันติโนเมตตาวิหาริโนสันตาสัมพุทธัสสะปรายนากโรนตุโนมหาโสทิงเสกขาเสกปุโตชนาปริตาภาปมานาภาพระมาจาภาสราตถาพุทธปูชายนิรตาตุติยาชาณสันติโนเมตตากรุณิกาสัมเพตาปัสสัสสะอิเตสิโนกโรนตุโนมหาสันติงโสติมาโรกยมายุวังปริตตสุภาพระมาโนอัปปมาณสุภาจะเยสุภกินหาจะพระมาโนตติยาชาณสันติโนปปายปรณาโลเกพุทธชานรตาสัทธาอหิงสาสัพพสัตเตตุสัทธาสันติงกโรนตุโนเวหะพลาปิพระมาโนจตุทัชชานสันติโนเสกปุโตชนาเสกขาตถาสันติงกโรนตุโนสัมปัตติยานะหายันติพระมาโนจินสาวกาวิหานามกาสัพเพสัทธาสันติงกโรตุโนอัตตปานามพระมาโนจตุทัชฌานสันติโนพระมวิหาริกาสัพเพโสทิงปาสุงกโรตุโนสุทัสสานามพระมาโนพิรูปาชานโพธิโนอภุนากัมปนากาเมสันติพาสุงกโรนตุโนพระมวิหารสัมปันนาจินพันติปรายนาพระมาโนสุทัสสีนามัสสาโสสิงกโรนตุโนอากานิธาจะพระมาโนเจตาสัพพกุเนหิจะปะหินภวนิสเลหาสัทธาโสสิงกโรนตุโนปัตมาโรปะพระมาโนสัพพโรปวิราคิโนจินภัตติรตาสัพเพสัทธาโสทิงกโรนตุโนตุติยาโรปพระมาโนเหตาจานวิราคิโนจินภัตติรตาสัพเพสัทธาโสทิงกโรนตุโนตติยาโรปพระมาโนเหตาจานวิราคิโนจินภัตติรตาสัพเพสัทธาโสทิงกโรนตุโนจตุทารูปพระมาโนเหตาชานวิราคิโนจินภัตติรตาสัพเพสัทธาโสทิงกโรนตุโนเวเทเหปรโมยานเนจัมปุริเปปุรุมพิจเทวยัคขปิสาเจหิสัตถิงวิชชาธราทโยอากาสัทธาจะพระมาโนชรัตถาจันตริกขชาทวิปัฏฐาทโยเยสัตตาสัทธาโสทิงกโรนตุโนมารเตนวิกาตัสสตินาสดุปชายโนเตโชปะเลนะมหตาสัทธามังคลมัสสุโนนานาคุณวิจิตตัสสะรูปกายสัสสะตุโนสัพพเทวมนุสสานา
มารพันธวิโมจิโนเมตตาภเลนะมหตาสัทธามังคลมัตตุโนสัพพัญญุตาธิกายัสสะธรรมกายัสสะสัตตุโนจักขาทยโคจรัสสาปิโคจรัสเสวะภูริยาเตโจปะเลนะมหตาสัพพมังคลมัตตุโนรูปกายสัทธิสัสสนิมิตาสมเหสิโนธรรมัตตวะตุโนสักเกเทวานังสุขตาปฏิเตโชปะเลนะมหตาสตามังคลมัตตุโนสิกิตวามานุเสเทเวโมจยิตวาสเทวะเกสังขาเรปัจจหันตัสสเนปุตตัสสมเหสิโนมหันเตนานุภาเวนัสสะปะมังคลมัตตุโนจตุราสีสิสหัสสะธรรมขันธัสสะเตชัสสานวังคัสสะสนัสสะปินวโรปุตตรัสสะจะสัพพปะปะปะวะเหนะสัพพมังคลมัตตุโนมหาโตริยสังฆาสปุญญาเขตัสสตาทิโนปะหินะสัพพปะปัสสสีราติขันธสาริโนมหาเตชานุภาเวนะสัพพมังคลมัตตุโนปาตาเลภูตลากาเสเทวยักขปิสาจกาวิชชาตราจคันทัพพานาคกุมพันธรักขสาสัพเพสมานุภาเวนะสัพพมังคลมัตตุโนอิเจวะมุปปาตสันติงโยวัฏยสุนัยวาวิเชยสัพพปาปานิวุฒาตัญจะภวิสสติสุทิกามโอลเพสุทิงสุขกามโมสุขังลเพอายุกามโมลเพยายมปุนตกามโมลเพสุเตนะตัสสะโรธาภาเทนติวาตาปิตาทิสัมภวะอาการมรณังนันตินาเทววิสมโมสเรนะโจปาตปยังตัสสะโนปิปาตปยังตถานาสันติทุนนิมิตตานิปาปะกรรมาติตานิจติขมายุมหาโสติงอารกยัญจะสัทธาภเวโยสุตวาปิมหาสันติงสังฆามังปวิเสนโรวิจเยเวริโนสัพเพนัสสัจเจหยปิโกยเตสัพพทาลปเตปิติงวิปัสติงนาวคาหติโรเกหินาปิโพยเตสวัสตุหิวิวัตเตยัตระเทเสวะโกวะกามพันหการะกัสสะทโยอุปปาตสันติโกเสนะสัพเพตันตสมันติเตยโมทิสวัตเตสันติงสัจจิวันจาปยชีวิตังโสโมจเตมหาทุกขาปะปน
ติสุขติงสัทธาเทวันทานเนนะคะเรวานิจจโมปายตัสสันติยาปาลกาเทวราชาโนเตจสิริวิวันตนาปัตถปยาปาทิสัญญาตาอุปาตาจันตลิกาจาอินทาติจานิตุมปาตาปาปะกรรมสมุทิตาตาภูมิปาตาวินาสันติเตชะสุปาตสันติยานติทุกขปัตตายเนทุกขพยาปัตตายเนพยาโสกปัตตายเนโสกโหนตุสัพเพติปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปันติสิทธิยาทานังตถานตุสัพพายสิรังรักขันตุสัมปทาภาวนาภิรตาโหนตุกัจจันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาภลังปัตตาปัจเจกานันจะยังภลังอรหันตานันจะเตเชนรักขังพันธามิสัพพโสภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสสัทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสสัทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสสัทธาโสติภวันตุเตอานุภาพของอุปปาตสันติผู้ใดสวดหรือฟังอุปปาตสันติอันกล่าวแล้วด้วยประการชนี้บุคคลนั้นจะพึงชนะจากสิ่งชั่วร้ายทั้งปวงจักเจริญด้วยคุณ5ประการคืออายุวรรณะสุขะพละและปฏิภาณความวิบัติย่อมไม่มาแผ่วพานย่อมได้รับความอิ่มใจในการทุกเมื่อยาพิษและศาสตราวุธย่อมไม่กล้ำกลายย่อมชนะข้าศึกทั้งมวลโรคาพยาธิย่อมไม่เบียดเบียนย่อมเจริญด้วยทรัพย์สินคารภัยจากมนุษย์อมนุษย์และสัตว์ร้ายน้อยใหญ่ย่อมสงบไปด้วยเสียงแห่งการสวดอุปาทสันติผู้ที่สวดอุปาทสันติแล้วอุทิศให้ผู้ที่ล่วงลับไปก็ดีที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ดีจะช่วยให้เขาเหล่านั้นพ้นจากมหันตทุกข์ย่อมเข้าถึงสุขในการทุกเมื่อทวยเทพเทวดาทั้งหลายท้าวพระยามหากษัตริย์ทั้งหลายจักเป็นผู้เจริญด้วยเดชและสิริมงคลด้วยกฤตยานุภาพแห่งพระคาถาอุปปาตสันติเหตุร้ายอันเกิดจากภัยธรรมชาติมีแผ่นดินไหวและน้ำท่วมเป็นต้นเหตุร้ายอันเกิดจากฟากฟ้าเหตุร้ายอันเกิดจากสุริยุปราคาจันทรุปราคาเหตุร้ายอันเกิดจากบาปกรรมเหตุร้ายทั้งปวงจักพินาศไปด้วยเดชแห่งอุปปาตสันติ
เป็นวันพระขอเชิญลดละอบายมุขทำจิตใจให้สงบสะอาดปราศจากสิ่งเศร้าหมองทั้งปวงเข้าวัดฟังธรรมแล้วไหว้พระสวดมนต์ตามสมควรบทสวดมนต์มหาเมตตาครอบจักรวาลเมตตาพรหมวิหารภาวนาหรือเมตตาใหญ่จัดทำโดยพุทโธโลยีสำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเอวเมสุตังเอกังสมยังภะคะวะสวัสดิยังวิหารติเชตวันเนอนาถปิณฑิกาสะอาราเมตัตระโคภะคะวะภิกขุอามันเตสิภิกขวติภัทธันเตติเตภิกขุภะคะวะโตปัจจานโสสุภะคะวะเอตทะโวจาเมตตายะภิกขเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิตายะภาวิตายะภะหุริกตายะยานิกตายะวัตถุกตายะอโนทิตายะปริจิตายะสุสมารัตถายะเอกาทัสสานิสังสาปฏิกังขากตเมเอกทัสสะสุขังโสปฏิสุขังปฏิโพชตินาปาปะกังสุปินังปัสสติมโนสานังปิโยโหติอมโนสานังปิโยโหตุเทวตารักขันตินาสะอาคิวาวิสังวะสัทธังวะกัมมติตุวตังเจตังสมาธิยติโมขวันโนเวปัสสิทติอสัมมุลโหการังกโรติอุตตริงอาปติเวชันโตพระมโลกุปโคโหติเมตตายะภิกขโวเจโตวิมุตติอาเสวิตายะภาวิตายะภะหุริกตายะยานิกตายะวาทุกตายะอนุทิตายะปริจิตายะสุสมารัตถายะอิเมเอกาทัสสานิสังสาปฏิกังขาอาทิอโนทิโสวรณะเมตตาเจโตวิมุตติอัตถิโอทิสุภรณะเมตตาเจโตวิมุตติอัตถิทิสาภรณะเมตตาเจโตวิมุตติกติหากาเลหิอโนทิโสภรณะเมตตาวิมุตติกติหากาเลหิโอทิโสภรณะเมตตาเจโตวิมุตติกติหากาเลหิทิสาภรณะเมตตาเจโตวิมุตติปัญจหากาเลหิอโนทิโสภรณะเมตตา
เจโตวิมุตติสัตตหากาเลหิโอทิสุวรณาเมตตาเจโตวิมุตติทัสหากาเลหิทิสาวรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตเมปัญจหากาเลหิอนุทิโสวรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพสัตตาเวระอภยาปัชชาอนิฆะสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปานาเวระอภยาปัชชาอนิฆะสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพภูตาเวระอภยาปัชชาอนิฆะสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปุคคาราเวระอภยาปัชชาอนิฆะสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอัตตภาวะปริยาปันนาเวระอภยาปัญชาอนิฆะสุขีอัตานังปริหารันตุอิเมปัจจหากาเรหิอนุทิโสวรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตเมหิสัตตหากาเลหิโอทิโสวรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพอิทธิโยเวระอภยามปัญชังอนิฆะสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปุริสาเวระอภยามปัญชังอนิฆะสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอริยาเวระอภยาปัญชาอนิฆะสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอนาริยาเวระอภยามปัญชาอนิฆะสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเทวาเวระอภยามปัญชาอนิฆะสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพมนุสสาเวระอภยามปัญชาอนิฆะสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพวินิปาติกาเวระอภยามปัญชาอนิฆะสุขีอัตตานังปริหารันตุอิเมสัตตหากาเลหิโอทิโสวรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตเมทัสหากาเลหิทิสาวรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพปุราธิมายทิสายสัตตาเวระอภยามปัญชาอนิฆะสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายทิสายสัตตาเวระอภยาปัญชาอนิฆะสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายทิสายสัตตาเวระอภยาปัญชาอนิฆะสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายทิสายสัตตาเวระอภยามปัญชาอนิฆะสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราธิมายอนุทิสายสัตตาเวระอภยาปัญชาอนิฆะสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายอนุทิสายสัตตาเวระอภยาปัญชาอนิฆะสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพ
อุตตรายะอนุทิสายสัตตาเวระอาพยามปัญชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทาคินายะอนุทิสายสัตตาเวระอาพยามปัญชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายติสายสัตตาเวระอาพยามปัญชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายติสายสัตตาเวระอาพยามปัญชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราธิมายติสายปานาเวราอาพยาปัจฉานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายติสายปานาเวราอาพยาปัจฉานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายติสายปานาเวระอาพยามปัญชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพดังขินายติสายปานาเวระอาพยาปัญชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราธิมายติสายปานาเวระอาพยาปัจฉานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายปานาเวระอาพยาปัจฉานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะอนุทิสายปานาเวระอาพยาปัญชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายปานาเวระอาพยาปัญชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายติสายปานาเวระอาพยาปัจฉานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายติสายปานาเวระอาพยาปัญชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายติสายภูตาเวระอาพยาปัญชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายติสายภูตาเวระอาพยาปัญชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายติสายภูตาเวระอาพยาปัญชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายติสายภูตาเวระอาพยาปัจฉานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายภูตาเวระอาพยาปัจฉานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายภูตาเวระอาพยาปัจฉานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะอนุทิสายภูตาเวระอาพยาปัจฉานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพ
ทักขินายะอนุทิสายภูตาอเวราอัมพยาปัจชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายทิสายภูตาอเวราอัพยาปัจชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายทิสายภูตาอเวราอัมพยาปัจชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายทิสายปุคลาอเวราอัมพยาปัจชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายทิสายปุคลาอเวราอัมพยาปัญชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายทิสายปุคลาอเวราอัมพยาปัญชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายทิสายปุคลาอเวราอัพพยามปัญชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายปุคลาอเวราอัมพยามปัญชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายปุคลาอเวราอัพพยามปัญชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะอนุทิสายปุคลาอเวราอัพพยามปัญชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายปุคลาอเวราอัพพยามปัญชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายทิสายปุคลาอเวราอัพพยามปัญชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายทิสายปุคลาอเวราอัมพยามปัญชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายทิสายอัตตภาวะปริยาปันนาอเวราอัพพยามปัญชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายทิสายอัตตภาวะปริยาปันนาอเวราอัพพยามปัญชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุอุตสัพเพอุตตรายทิสายอัตตภาวะปริยาปันนาอเวราอัพพยาปัญชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายทิสายอัตตภาวะปริยาปันนาอเวราอัพพยาปัญชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายอัตตภาวะปริยาปันนาอเวราอัมพยาปัญชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายอัตตภาวะปริยาปันนาอเวราอัมพยาปัญชาอนิคาสุขีอัตตานังป
ริหารันตุสัพเพอุตตรายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาอเวราอาภยาปัจจาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทาคินายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาอเวราอาภยาปัจชาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาอเวราอาภยาปัจชาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาอเวราอาภยาปัจชาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพะปุราธิมายะทิสายะเอนทิโยอเวราอัมพยาปัญชาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพะปัญชิมายะทิสายะเอนทิโยอเวราอัมพยาปัญชาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพะอุนตรายะทิสายะเอนทิโยอเวราอัมพยาปัจชาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพะทาคินายะทิสายะเอนทิโยอเวราอัมพยาปัจชาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพะปุรัตถิมายะอนุทิสายะเอทิโยอเวราอัมพยาปัญชาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพะปัญชิมายะอนุทิสายะเอทิโยอเวราอัมพยาปัญชาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพะอุตตรายะอนุทิสายะเอทิโยอเวราอัมพยาปัจชาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพะทาคินายะอนุทิสายะเอทิโยอเวราอัมพยาปัจชาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพะเหติมายะทิสายะเอทิโยอเวราอัมพยาปัจชาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพะอุปริมายะทิสายะเอทิโยอเวราอัมพยาปัจชาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราธิมายะทิสายะปุริสาเวราอัมพยาปัญชาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะปุริสาเวราอัมพยาปัจชาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะทิสายะปุริสาเวราอัมพยาปัจชาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะปุริสาเวราอัมพยาปัญชาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราธิมายะอนุทิสายะปุริสาเวราอัมพยาปัญชาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปุริสาเวราอัมพยาปัจชาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพ
อุตรายะอนุทิสายะปุริสาเวระอาภยามปัญจอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทาคินายะอนุทิสายะปุริสาเวระอาภยามปัญจอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทิมายะทิสายะปุริสาอเวราอาภยาปัจจาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะปุริสาอเวราอาภยาปัญจาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะทิสายะอริยาอเวระอาภยาปัจจาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะอริยาอเวระอาภยาปัจจาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะทิสายะอริยาอเวระอาภยาปัจจาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทาคินายะทิสายะอริยาอเวระอาภยาปัจจาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราธิมายะอนุทิสายะอริยาอเวราอาภยาปัจจาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอริยาอเวราอาภยาปัจจาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะอนุทิสายะอริยาอเวระอาภยาปัจจาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะอริยาอเวราอาภยาปัจจาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทิมายะทิสายะอริยาอเวราอาภยาปัจจาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะอริยาอเวราภยาปัจจาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราธิมายะทิสายะอริยาอเวราอาภยาปัจจาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะอริยาอเวราอาภยาปัจจาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะทิสายะอริยาอเวราอาภยาปัจจาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะอริยาอเวราอาภยาปัจจาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราธิมายะอนุทิสายะอริยาอเวราพยามปัญจอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอริยาอเวราพยามปัญจอเนคาสุขีอัตตานังป
ปริหารันตุสัพเพอุตตรายะอนุทิสายะอนาริยาเวราอัมพยามปัจฉามณีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะอนาริยาเวราอัมพยามปัจฉามณีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหทิมายะทิสายะอนาริยาเวราอัมพยามปัจฉามณีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะอนาริยาเวราอัมพยามปัญชามณีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะทิสายะเทวาเวราอัมพยามปัญชามณีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะเทวาเวราอัมพยามปัจฉามณีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะทิสายะเทวาเวราอัมพยามปัจฉามณีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะเทวาเวราอัมพยามปัจฉามณีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะเทวะเวราอัมพยามปัจฉามณีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะเทวะเวราอัมพยามปัจฉามณีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะอนุทิสายะเทวะเวราอัมพยามปัจฉามณีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะเทวะเวราอัมพยามปัจฉามณีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหทิมายะทิสายะเทวะเวราอัมพยามปัญชามณีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะเทวะเวราอัมพยามปัญชามณีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะทิสายะมนุษสาเวราอัมพยามปัจฉามณีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะมนุษสาเวราอัมพยามปัจฉามณีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะทิสายะมนุษสาเวราอัมพยามปัจฉามณีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะมนุษสาเวราอัมพยามปัจฉามณีคาสุขีอัตตานังป
ริหารันตุสัพเพปุรัตขิมายะอนุทิสายมนุสาเวราพยาปัจฉานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายมนุสาเวราพยาปัจฉานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะอนุทิสายมนุสาเวราพยาปัจฉานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายมนุสาเวราพยาปัจฉานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายติสายะมโนสาเวราพยาปัจฉานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายติสายมนุสาเวราพยาปัจฉานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราทิมายติสายวินิปาติกาเวราพยาปัจฉานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายติสายวินิปาติกาเวราพยาปัจฉานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายติสายวินิปาติกาเวราพยาปัจฉานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายติสายวินิปาติกาเวราพยาปัจฉานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายติสายวินิปาติกาเวราพยาปัจฉานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราทิมายะอนุทิสายวินิปาติกาเวราพยาปัจฉานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายวินิปาติกาเวราพยาปัจฉานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะอนุทิสายวินิปาติกาเวราพยาปัจฉานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายวินิปาติกาเวราพยาปัจฉานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายติสายวินิปาติกาเวราพยาปัจฉานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายติสายวินิปาติกาเวราพยาปัจฉานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุติอิเมหิทัสสหาภาเลหิทิสาภรณะเมตตาเจโตวิมุตติ
สัพเพสังสัตตานังปีรนังวัจเชตวะอภิรนายัปปคาตังวัจเชตวะอนุปคาเตนะสันตาปังวัจเชตวะอสันตาเปนะปริยาทานังวัจเชตวะอปริยาทาเนนะวิเหสังเวชเชตวะอวิเหสายสัพเพสัตตาอเวริโนโหนตุมาเวริโนสุขิโนโหนตุมาทุกขิโนสุขิตาตาโหนตุมาทุกขิตาติเมหิอัตถากาเลหิสัพเพสัตเตเมตายติติเมตตาตังธัมมังเจตยติติเจโตสัพพพยาปาทัปปริโยธาเนหิมุตจติติเมตตาจเจโตวิมุตติจาติเมตตาเจโตวิมุตติเมตตาธรรมวิหารภาวนานิทธิตาบทกรวดน้ำและแผ่เมตตาสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราโหตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอัพพยาปชาโหตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนีคาโหตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดบทกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลอิทังเมมาตาปิตูนังโหตุสุขิตาโหนตุมาตาปิตโรขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้าขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้าจงมีความสุขอิทังเมยาตินังโหตุสุขิตาโหนตุยาตโยขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าจงมีความสุขอิทังเมคุรุปัชชายาจริยานังโหตุสุขิตาโหนตุคุรุปัชชายาจริยาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปชาอาจารย์ของข้าพเจ้าขอให้ครูอุปชาอาจารย์จงมีความสุขอิทังสัพพเทวตานังโหตุสุขิตาโหนตุสัพพเทวาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายขอให้เทวดาทั้งหลายจงมีความสุขอิทังสัพพเปตานังโหตุสุขิตาโหนตุสัพพเปตาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายขอให้เปรตทั้งหลายจงมีความสุขอิทังสัพพเวรีนังโหตุสุขิตาโหนตุสัพพเวรีขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายจงมีความสุขอิทังสัพพสัตตานังโหตุสุขิตาโหนตุสัพเพสัตตาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงมีความสุข
ำอย่ากลัวถ้าทำความดีเร่งศึกษาปัญหาให้ทันท่วงทีเมืองไทยจะพัฒนากว่านี้รายการดีๆคดีโลกคดีธรรมขอรำพันบรรยายความคิดเครื่องหมายแห่งสีทั้งสามงามถนัดขาวคือบริสุทธิ์สีสวัสดิ์หมายพระไตรรัตน์และธรรมะคุมจิตไทยแดงคือโลหิตเราใสซึ่งยอมสละได้เพื่อรักษาชาติศาสนาน้ำเงินคือสีโสภาอันจอมประชาถ้าโปรดเป็นของส่วนองค์จัดริ้วเข้าเป็นไตรรงค์จึงเป็นสีธงที่รักแห่งเราชาวไทยทหารอวตารนำไปยงยุทธวิชัยวิชิตก็ชูเกียรติสยามประเทศไทยที่เจริญมั่นคงมาได้จนถึงทุกวันนี้มิได้เกิดขึ้นจากความหวาดกลัวยังคลาดเขลาแต่บรรพบุรุษไทยของเราทุกยุคทุกสมัยล้วนแต่มีความกล้าหาญและชาญฉลาดปกป้องเอกราชสร้างชาติให้เกิดความมั่นคงโดยมีธงแห่งพระไตรรัตน์เป็นเครื่องนำชัยจึงเป็นที่มาที่ไปของรายการคดีโลกคดีธรรมกล้าคิดก็ต้องกล้าทำอย่ากลัวถ้าทำความดีเร่งศึกษาปัญหาให้ทันท่วงทีเมืองไทยจะพัฒนากว่านี้รายการดีๆคดีโลกคดีธรรมรายการดีๆคดีโลกคดีธรรมขอกราบถวายความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยถวายความเคารพพระมหาเถระพระเถรานุเถระทุกท่านขอเจริญสุขญาติโยมสาธุชนที่กำลังติดตามรับฟังรายการจากสถานีวิทยุแห่งนี้ทุกท่านขอนำท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการคดีโลกคดีธรรมพบกันในวันนี้วันขึ้น15 ค่ำเดือน9วันนี้ตรงกับวันศุกร์ที่28 สิงหาคมพระพุทธศักราช2569รายการคดีโลกคดีธรรมมาพบกับสาธุชนเป็นประจำทุกวันทางสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติคลื่นต่างๆสาธุชนสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันวิทยุพุทธศาสนาทั่วไทยเพื่อติดตามรับฟังรายการนี้ได้ทุกวันแอปพลิเคชันดังกล่าวรวบรวมสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาทั่วราชอาณาจักรมาไว้ในที่เดียวเพื่อบริการธรรมะสาระที่ดีๆจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ต่างๆมากมายหลากหลายให้เราได้เลือกรับฟังกันโดยอิสระท่านสามารถติดตามรับฟังแอปพลิเคชันนี้ผ่านโทรศัพท์มือถือไปได้ทั่วโลกไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ใดในโลกถ้าโทรศัพท์ของท่านเป็นระบบสมาร์ทโฟน
คือใช้อินเทอร์เน็ตได้ก็สามารถติดตามรับฟังธรรมะจากประเทศไทยได้ตลอด24ชั่วโมงทั่วทั้งโลกท่านผู้ฟังและนี่ก็เป็นนวัตกรรมใหม่แห่งการฟังธรรมที่สะดวกและง่ายที่สุดจึงขออนุโมทนาสาธุกับผู้จัดทำแอปพลิเคชันดังกล่าวนี้ได้บุญมากจริงๆผู้ที่จัดทำก็คือวัดป่าจริยธรรมท่านเจ้าอาวาสล่วงลับไปแล้วแต่ได้ทิ้งผลงานอันทรงคุณค่านี้ไว้ให้แก่พวกเราในภายหลังตลอดไปเพราะฉะนั้นญาติโยมทุกท่านทุกคนถ้าญาติโยมต้องการจะได้บุญเยอะๆญาติโยมก็ทำบุญส่งเสริมสนับสนุนแอปพลิเคชันนี้ได้ด้วยกันเลยให้ติดต่อสอบถามรายละเอียดไปที่วัดป่าจริยธรรมตำบลนาดอกคำอำเภอนาด้วงจังหวัดเลยเพื่อขอมีส่วนร่วมสนับสนุนงานเผยแผ่ธรรมในทางพระพุทธศาสนาเพื่อให้ได้รับอานิสงส์ตลอดกาลติดต่อเพื่อขอร่วมสนับสนุนเข้าไปได้ที่หมายเลขโทรศัพท์อีกครั้งการบริจาคในส่วนนี้พระพุทธเจ้าตรัสยืนยันไว้ว่าเป็นการให้ทานที่เลิศที่สุดไม่มีสิ่งใดเสมอเหมือนคือการให้ธรรมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวงนี่แหละคือการให้ธรรมะเป็นทานโดยการบริจาคผ่านไปยังสถานีวิทยุเครือข่ายต่างๆที่ทำงานเผยแผ่พระธรรมคำสอนอยู่ในขณะนี้นี่แหละท่านผู้ฟังท่านฟังสถานีที่ไหนให้ท่านทุกท่านฟังสถานีที่ไหนให้ทำบุญเข้าไปที่สถานีที่นั่นญาติโยมอานิสงส์ผลของบุญนี้มหาศาลเหลือเกินนะเพราะว่าเสียงธรรมะนั้นไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนมีแต่จะทำให้เจริญรุ่งเรืองมีแต่สิ่งที่ดีเกิดขึ้นในชีวิตทั้งนั้นเลยถ้าเสียงอย่างอื่นที่เราได้ดูได้ฟังได้ดูจากสื่อต่างๆที่ทางรายการได้ให้ฉายาไว้เมื่อวานเนี้ยดูทุกวันจิตใจเราก็ติดเชื้อในกระแสจิตได้แล้วก็กลายเป็นฝ่ายตรงข้ามกับธรรมะนั่นก็คือเป็นอธรรมเมื่อเป็นอธรรมแล้วก็จะทำลายธรรมะไปโดยปริยายเพราะเราใช้ตากับหูไปเสพไปดูไปฟังสื่อแมลงวันอยู่ทั้งวี่ทั้งวันแมลงวันมันก็ป้อนแต่เชื้อที่มันไปดูดไปกินไปซึมซาบมาจากไหนก็ไม่รู้แมลงวันเนี่ยมันตอมอะไรล่ะโยมฉันใดก็ฉันนั้นนั่นแหละสื่อแมลงวันก็เช่นเดียวกันเมื่อมันตอมมันดูดมันกินมาแล้วมันก็มาพ่นออกทางสื่อเครื่องมือที่เผยแพร่เนี่ยพวกเราก็เสพซ้ำๆซากๆทุกวี่ทุกวันจนกระทั่งติดเชื้อในกระแสจิตแล้วเราก็คอยจับผิดพระจับผิดเณรจับผิดวัดวาอารามต่างๆโดยเฉพาะผู้ใหญ่บ้านกำนันเนี่ยอาตมาภาพได้ข้อมูลมาว่าเวลาทางการเรียกไปประชุมเนี่ย
ทางการก็มักจะพูดให้ผู้ใหญ่บ้านกำนันเนี่ยคอยจับผิดวัดวาอารามพระสงฆ์ในพื้นที่ให้ดีนะ สอนให้รู้จักใช้กล้องคลิปอะไรบันทึกคลิปต่างๆให้เป็นหลักฐานเอาไว้นะอะไรอย่างเงี้ยนี่อาตมาได้ข้อมูลมาอย่างนั้นจริงๆนะโยมเพราะอาตมาเดินทางไปต่างจังหวัดบ่อยเครือข่ายสายงานที่อาตมาภาพทำงานร่วมกันอยู่ทั่วประเทศเนี่ยเขาให้ข้อมูลมาอย่างนี้จริงๆเขาบอกว่าเวลาทางการเชิญผู้ใหญ่บ้านกำนันเข้าไปประชุมแต่ละครั้งเนี่ยเขาก็จะมีการกระซิบกระซาบบอกกันว่าคอยจับตาดูพระดูอะไรต่างๆให้ดีนะเพราะว่าแล้วก็ชี้ไปข้างบนน่ะชี้ไปอย่างเงี้ยชี้โบชี้เบชี้มั่วๆนะข้างบนสั่งมาไม่รู้บนไหนโยมทีนี้ผู้ใหญ่บ้านกำนันก็คือชาวบ้านธรรมดานี่แหละก็เกิดความรู้สึกขึ้นมาณขณะนั้นว่านี่มันเป็นเรื่องใหญ่เรื่องสำคัญนี่เพราะหัวหน้าที่มาประชุมวิทยากรเขาบอกว่าข้างบนกำลังให้ความสนใจอะไรต่างๆอ้างไงอ้างพวกนี้ชอบอ้างโยมนะแต่บนไหนไม่รู้บนเหล่าเต็งหรือบนไหนก็ไม่ทราบนะฮะอาตมาไม่รู้แต่ผู้ใหญ่บ้านกำนันเนี่ยก็เชื่อแล้วบางท่านนะครับไม่ใช่ทั้งหมดนะเพราะว่าข้อมูลเนี้ยก็ผู้ใหญ่บ้านนั่นแหละเขานำมาแจ้งมาบอกกับพระว่าเวลาประชุมนะเขาพูดกันแบบนี้นะเขาเป่าหูผู้ใหญ่บ้านกำนันแบบนี้นะให้มาจับผิดพระจับผิดวัดแบบนี้นะท่านสาธุชนผู้ฟังสิ่งที่อาตมาภาพพูดเนี่ยมันไม่ใช่ข้อที่มันไม่ได้เกิดขึ้นไม่ใช่นะเกิดขึ้นจริงๆในบ้านเมืองของเราเนี่ยมันเป็นวิธีการของคนบางกลุ่มบางพวกที่ใช้เครื่องมือของรัฐเนี่ยมาทำให้ประชาชนในชาติคอยจับผิดกันเองสงสัยกันเองแล้วก็นำไปสู่การทำลายกันเองเข้าข่ายวัดสการพราหมณ์ยังไงอย่างนั้นเลยฮะญาติโยมที่เป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านที่ฟังอาตมาอยู่โยมฟังดีๆนะวัดวาอารามพระสงฆ์ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยไม่ใช่บุคคลที่มีพิษมีภัยต่อชาติบ้านเมืองแม้แต่นิดเดียวไม่มีเลยนะฮะไม่เคยซ่องสุมกำลังเพื่อที่จะทำลายเจ้าหน้าที่รัฐเพื่อจะวางระเบิดเพื่อจะยิงเพื่อจะฆ่าเจ้าหน้าที่ของรัฐพระสงฆ์ไม่มีความคิดอะไรลักษณะเช่นนั้นแม้แต่นิดเดียวไม่มีเลยเพราะฉะนั้นการกระทำตัวเป็นซ่องโจรไม่มีในวัดเด็ดขาดแต่สิ่งที่เกิดขึ้นที่ท่านมาระแวงสงสัยพระสงสัยวัดท่านทราบไหมว่าท่านไปเอาข้อมูลจากใครมาแล้วใครคนนั้นน่ะท่านรู้จักเบื้องหลังเบื้องลึกประวัติของเขาดีแล้วหรือยังที่เขามาพูดบรรยายให้ท่านฟังเนี่ยผู้ใหญ่บ้านกำนันทั้งหลายอาตมาภาพพูดในฐานะได้ข้อมูลมาอย่างนี้แล้วก็พูดกลับไปให้ท่านได้ฉุกคิดระวังให้ดีนะท่านมันจะเป็นการมาบ่อนทำลายชาติตัวเองจากการนำเสนอของใครบางคนที่เราไม่เคยรู้จักกำพืชของเขามาก่อนเพียงแค่เห็นยศเห็นตำแหน่งแค่นั้นเราเชื่อเขาเลยเนี่ยมันใช่ไหมท่านผู้ฟังโดยเฉพาะข้าราชการที่อยู่ในท้องถิ่นท่านต้องใช้วิจารณญาณให้ดีนะนี่คือสิ่งที่เป็นห่วงมากที่พวกเรากำลังถูกบ่อนแซะและทำลายในลักษณะนี้กันเยอะทั้งประเทศเลยจริงๆเมื่อเกิดที่หนึ่งแน่นอนฮะมันต้องเกิดหลายๆที่พร้อมกันและสิ่งนี้มันเป็นแนวนโยบายที่มันออกมาจากส่วนกลางแล้วใครอยู่ตรงนั้นคืออะไรเป็นรังของอะไรกันแน่แม้แต่พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่องค์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระราชทานไว้ประจำกระทรวงค
คนพวกนี้ก็ย้ายออกทิ้งหนีไปได้พอมองเห็นอะไรกันหรือยังผู้ใหญ่บ้านกำนันท่านต้องระมัดระวังข้อมูลที่ถูกป้อนใส่สมองท่านให้ดีนะท่านคิดให้ดีมาจับผิดลูกหลานท่านมาจับผิดผู้ทรงศีลเนี่ยมันใช่หรือโยมใช่ป่ะต้องศึกษาแล้วตรวจสอบอะไรให้ดีๆนะเดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่ามาทำลายชาติตัวเองโดยไม่รู้ตัวนะอย่าลืมสิแผ่นดินเนี้ยอยู่รอดปลอดภัยเป็นเอกราชนครมีชื่อเสียงโด่งดังกระฉ่อนโลกในฐานะที่เป็น Land of Smile ที่ชาวต่างชาติทั่วโลกเขายกย่องให้เราเนี่ยที่เราเป็นอย่างนี้ได้เนี่ยเพราะอะไรเพราะข้าราชการเหรอโยมไม่ใช่นะข้าราชการสอนธรรมะเหรอข้าราชการสอนให้คนไทยมีจิตใจอ่อนโยนมีจิตใจสงบเยือกเย็นมีเมตตากรุณาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ข้าราชการสอนคนไทยให้เป็นอย่างนั้นหรือเปล่ามีหน้าที่มานั่งสอนสั่งอบรมทำวิปัสสนากรรมฐานจะทำสมาธิเหรอใช่ไหมแล้วใครล่ะที่มีหน้าที่ทำให้ประชาชนเราเป็นคนเช่นนั้นคิดให้ดีๆนะคิดให้ดีๆฟังหูไว้หูดูให้รอบด้านอย่าหลงเชื่อแม้แต่ตำแหน่งใหญ่โตแม้แต่ใครก็ตามปัจจุบันนี้ต้องระมัดระวังให้มากคนไทยเรากำลังถูกเสี้ยมให้ทะเลาะกันอยู่ตลอดด้วยข้อมูลเหล่านี้แหละแอบอ้างข้างบนแอบอ้างข้างบนเนี่ยตัวดีนักโยมระวังให้ดีนะอาตมาเตือนแล้วนะอาตมาเจอมาเยอะไอ้กรณีอย่างเนี้ยนะแล้วคนพวกนี้เขามีโครงสร้างในการจัดการเรียกว่าเป็นระบบคำว่าเป็นระบบเนี่ยคือมันเหนียวแน่นมากทำอะไรยากโยมแต่เราสามารถป้องกันได้เท่านั้นต้องป้องกันกันด้วยวิธีอย่างนี้แหละต้องบอกกันอย่างเงี้ยบอกกันตรงๆเลยซัดกันแบบไม่ต้องเลี้ยงบอกตรงๆเลยนะผู้ใหญ่บ้านกำนันท่านไปฟังบรรยายไปฟังอะไรในที่ประชุมมาเนี่ยแล้วมันมีแบบนี้ออกมาเนี่ยท่านต้องระวังให้ดีนะท่านต้องฉุกคิดแล้วนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับบ้านเมืองเขาพยายามที่จะทำลายพวกเรานะฮะพยายามที่จะทำให้พวกเรานั้นใช้สิ่งที่เราศรัทธาที่เราเคารพเนี่ยมาเป็นเครื่องมือในการทำลายพวกเรากันเองพูดชัดแล้วนะท่านข้าราชการท้องถิ่นอาตมาพูดชัดแล้วนะอย่าให้เอ่ยชื่อเอ่ยนามเขาพยายามจะใช้ความศรัทธาความเคารพความอะไรของเราที่มีอยู่เนี่ยที่เป็นพื้นฐานจิตใจคนไทยเราอะนะมาเป็นเครื่องมือในการเป่าหูพวกเราเนี่ยให้เกิดความระแวงในพวกเดียวกันเองจำคำนี้ไว้ให้ดีแล้วลองพิจารณากันดูซิว่าจริงหรือไม่อาตมาภาพจะไม่พูดหรอกว่าได้ข้อมูลมาจากผู้ใหญ่บ้านอยู่ที่ไหนแต่มีข้อมูลแน่นอนเพราะเมื่อเวลาไปประชุมนี่ก็เขาก็ไปประชุมกันหมดอะทุกหมู่บ้านทุกตำบลและผู้ใหญ่บ้านบางคนเนี่ยเขามีปัญญาคิดนะเขามองออกแล้วเขาก็มาบอกกระซิบบอกกับพระบอกกับโยมบอกกับชาวบ้านว่าเนี่ยไปประชุมมาเนี่ยวันนี้เขาพูดแบบนี้แบบนี้นะท่านเจ้าคุณต้องระมัดระวังด้วยนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เขามาเป่าหูพวกผมให้พวกผมเนี่ยจับผิดคอยจับผิดคอยบันทึกคอยอะไรกับวัดวาอารามต่างๆแล้วเขาก็อ้างบอกว่าข้างบนผมก็เอะใจขึ้นมาทำไมมันเป็นอย่างนั้นไอ้ข้างบนนั้นน่ะมันคืออะไรนี่ไงเห็นไหมเราจะพูดเราจะถามก็ไม่ได้ถูกไหมไม่มีใครกล้าถามหรอกว่าข้างบนคืออะไรใช่ไหมแต่อาตมาภาพพอจะรู้ว่าข้างบนที่เขาอ้างนั่นคือใคร
นะคือใครโยมตัดสถาบันออกไปเลยนะโยมไม่ใช่นะอาตมายืนยันว่าไม่ใช่สถาบันที่เราคิดที่เราเข้าใจไม่ใช่นะครับคนที่เขาอ้างข้างบนนั้นน่ะเขาก็อ้างมั่วๆซั่วๆไปอย่างนั้นแหละแต่เขาไม่บอกด้วยว่าใครถูกไหมผู้ใหญ่บ้านกำนันคนไหนเคยได้ยินเขาพูดไหมว่าข้างบนนั้นคือใครถ้าได้ยินแล้วบันทึกเสียงบันทึกคลิปไว้แม่เป็นหลักฐานดีเหลือเกินถ้าอ้างอย่างนั้นเนี่ยนำมาให้อาตมาหน่อยเถอะมีไหมมีใครบันทึกคลิปไว้บ้างช่วยนำมาบอกทีถ้าเขาเอ่ยชื่อใครก็ตามที่เขาอ้างว่าสั่งมาอย่างนั้นอะไรอย่างนี้อย่างนี้ให้ทำอย่างนี้นั่นแหละอาตมาอยากได้ข้อมูลตรงนี้เป็นหลักฐานเนี่ยอยากได้จังเลยมีไหมโยมถ้ามีฝากพระคุณเจ้าที่อยู่ใกล้ๆที่ญาติโยมคุ้นเคยรู้จักเคารพนับถือกันเนี่ยฝากท่านไว้แล้วเดี๋ยวพระคุณเจ้านั้นก็จะประสานมาที่อาตมาหรือกระผมเองและจะได้นำมารีไซเคิลมาวิเคราะห์มาสังเคราะห์กันให้แบบเรียกว่าละเอียดยิบเลยตรวจสอบตรวจอะไรดูต่างๆสืบให้หมดว่าเป็นอย่างนั้นจริงหรือไม่จะได้เจอไงตอจริงๆมันคืออะไรไงมีที่ไหนท่านผู้ฟังอยู่ๆนะทางการก็มาบอกกับข้าราชการท้องถิ่นว่าให้จับตาดูพระดูวัดนะเอาไว้ให้ดีเพราะอย่างนั้นเพราะอย่างนี้อย่างโน้นอย่างนั้นพูดสารพัดจนกระทั่งข้าราชการท้องถิ่นหลงเชื่อแล้วก็ทำตามอาตมาภาพถามโยมผู้ฟังทุกท่านหน่อยว่าพระสงฆ์ในเมืองไทยเราเนี่ยอยู่ในฐานะที่ต้องคอยจ้องจับผิดด้วยหรือโยมอยู่ในฐานะนั้นหรือเปล่าพระสงฆ์ทำตัวเป็นซ่องโจรหรือเปล่าโยมหรือพระสงฆ์นั้นกระทำสิ่งที่มันเป็นภัยอันตรายต่อความมั่นคงของชาติบ้านเมืองหรือเปล่าโยมไม่มีเลยแล้วสิ่งที่เขานำเสนอมาให้ข้าราชการท้องถิ่นทำแบบนั้นน่ะโยมไม่เคยสงสัยบ้างหรือว่ามันคืออะไรเพราะฉะนั้นจึงขอฝากญาติโยมประชาชนที่อยู่ในท้องถิ่นท้องที่ต่างๆโดยเฉพาะผู้นำท้องถิ่นทั้งหลายท่านก็คือชาวบ้านที่อยู่ตรงนั้นท่านไม่ใช่ใครอื่นนะวัดวาอารามต่างๆที่มีกระจัดกระจายอยู่ทั่วทุกตำบลหนแห่งของประเทศของเราเนี่ยได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากองค์พระมหากษัตริย์ให้จัดตั้งวัดโดยพระราชบัญญัติของพระองค์ท่านมานานแล้วนะพระราชบัญญัติคณะสงฆ์เนี่ยไม่ใช่เพิ่งจะมาเกิดนะโยมมีมาตั้งแต่รัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5เพราะฉะนั้นพระราชบัญญัติคณะสงฆ์จึงเป็นกฎหมายพิเศษที่มีการคุ้มครองพระพุทธศาสนาเอาไว้อย่างหนักแน่นและมั่นคงมาโดยตลอดมาถึงปัจจุบันนี้มีคนพยายามลุแก่อำนาจแล้วก็ใช้ข้อกฎหมายที่ต่ำกว่ามาต่อสู้กับพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ขององค์พระมหากษัตริย์ของเราแล้วนะไปพิจารณาให้ดีๆนะแล้วเดี๋ยวจะหาว่ารายการนี้ไม่บอกไปก็เรียกว่าอะไรไปศึกษาสถานะของกฎหมายบางฉบับและหลายๆฉบับให้ดีๆว่ามีสถานะต่างกันหรือไม่อย่างไรพระราชบัญญัติคณะสงฆ์เนี่ยจัดอยู่ในฐานะกฎหมายพิเศษคำว่ากฎหมายพิเศษเนี่ยก็คือบัญญัติไว้เฉพาะดูแลคุ้มครองเฉพาะเพื่อไม่ให้เกิดมีอะไรต่างๆมากระทบกระเทือนในสิ่งนั้นๆพระราชบัญญัติคณะสงฆ์คุ้มครองอะไรล่ะครับคุ้มครองพระพุทธศาสนาในภาพรวมทั้งหมดองค์พระศาสดาศาสนธรรมศาสนบุคคลศาสนวัตถุ
และศาสนพิธี ทีนี้พวกเราถ้าเราไม่ทำความรู้ความเข้าใจให้ถูกต้องหนักแน่นและมั่นคงแล้วก็ถูกเป่าหูกันอยู่อย่างเนี้ยแล้วก็มาระแวงพระระแวงสงฆ์กันแบบเนี้ยนะระสำระสายน่าจะบอกให้บ้านเมืองเนี่ยรับรองได้เลยว่าแย่แน่นอนถ้ายังเป็นกันอยู่อย่างนี้เพราะฉะนั้นวันนี้รายการจึงเริ่มต้นด้วยข้อคิดสะกิดใจถึงเหตุการณ์ดังกล่าวที่เกิดขึ้นในหมู่ของข้าราชการท้องถิ่นที่ได้รับข้อมูลมาในลักษณะเช่นนี้แล้วนำมาถ่ายทอดให้กับครูบาอาจารย์ท่านก็นำข้อมูลนั้นแจ้งบอกกับทางรายการไว้นานแล้วไม่ใช่เพิ่งเกิดมานานแล้วด้วยแล้ววันนี้จึงถือโอกาสเห็นอะไรมันไม่จะเหมาะจะควรเกิดขึ้นกับวัดวาอารามกับพระพุทธศาสนามากขึ้นก็เลยปล่อยของออกมาสักทีหนึ่งโยมนี่แหละคือของที่ปล่อยออกมาก็คือให้พวกเราได้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในบ้านในเมืองของเราทางรายการจึงเน้นจึงย้ำให้พวกเราเนี่ยมีความหนักแน่นและมั่นคงต่อสถานะของความเป็นประเทศไทยของเราไว้ร่วมกันความหนักแน่นของประเทศชาติบ้านเมืองก็คือความมั่นคงของประเทศชาติบ้านเมืองขึ้นอยู่กับอะไรขึ้นอยู่กับสถาบันหลักทั้ง3สถาบันของชาติไม่ได้ขึ้นอยู่กับอะไรอื่นนะโยมสถาบันหลักของชาติคนไทยทุกวันนี้ก็ยังรู้ไม่เท่ากันเลยสถาบันหลักของชาติหลายคนก็ยังตีความไปเหมือนกับเด็กอนุบาลกันอยู่บอกว่ามีอะไรบ้างตอบชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นี่คือคำตอบแบบเด็กอนุบาลแล้วพอถามลงไปลึกๆตอบไม่ได้เช่นถามว่าศาสนาที่ว่าเนี่ยที่เป็นสถาบันหลักของชาติเนี่ยคือศาสนาอะไรอึกอักตอบไม่ออกบางคนรีบตอบเลยหมายถึง5ศาสนาฉิบหายเลยตอบแบบนี้บ้านเมืองฉิบหายแน่ไม่ใช่ฮะสีขาวในธงชาติไทยหมายถึงพระพุทธศาสนาเท่านั้นแล้วไปบอก5ศาสนาได้ไงผิดและเป็นอันตรายต่อความมั่นคงของชาติบ้านเมืองด้วยใครที่ไปตอบว่า5ศาสนาเนี่ยไปสร้างสิ่งผิดให้เกิดขึ้นในสมองของคนผิดนะอันตรายนะจะบอกให้ฝากผู้ใหญ่บ้านกำนันข้าราชการท้องถิ่นช่วยแจ้งช่วยบอกกับประชาชนในท้องถิ่นทั่วทั้งแผ่นดินด้วยให้ตีความสถาบันชาติของตนเองให้มันถูกต้องตรงกันด้วยนะอย่าไปหลงข้อมูลผิดเอามาถ่ายทอดให้กันเป็นอันขาดนะเดี๋ยวจะเสียชาติบ้านเมืองนะขอบอกไว้ก่อนประเทศนี้แผ่นดินนี้องค์พระมหากษัตริย์ทรงประทับตราแผ่นดินเอาไว้ชัดเจนแล้วว่าเป็นแผ่นดินพระพุทธศาสนาไม่ใช่แผ่นดินของศาสนาอื่นนะข้าราชการท้องถิ่นทั้งหลายทั้งปวงไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่บ้านกำนันสมาชิกอบต.ทั้งหมดทุกตำบลของประเทศนี้ขอให้ท่านถือข้อมูลที่ถูกต้องอย่าไปใช้ข้อมูลที่ผิดมาเผยแพร่ให้แก่ประชาชนเป็นอันขาดถ้าหากว่าท่านนำเอาข้อมูลผิดมาเผยแพร่มาบอกกับประชาชนผิดบ้านเมืองนี้จะแย่ในอนาคตมันจะไม่เป็นเอกราชเหมือนเดิมแล้วถ้าท่านทำอย่างนั้นนะท่านไปฟังใครมาว่าสถาบันหลักของชาติที่เรียกว่าสถาบันศาสนาเนี่ยหมายถึง5ศาสนาท่านไปรับข้อมูลจากใครมามันผิดนะ
ถ้าหากท่านยังถืนจะไปบอกสอนประชาชนอย่างนี้อยู่อาตมานี่แหละจะได้แจ้งบอกกับทางกลุ่มทางคณะให้รับทราบและญาติโยมช่วยเป็นหูเป็นตาให้กับทางการด้วยหากไปสอนกันแบบนี้เมื่อไหร่ช่วยแจ้งบอกทางการให้ทราบแล้วส่งข้อมูลมาที่รายการคดีโลกคดีธรรมด้วยจะได้รู้ว่าจุดไหนของประเทศที่ไปโกหกสอนประชาชนผิดอย่างนั้นช่วยแจ้งบอกอาตมาด้วยนะโยมอาตมามีเบอร์โทรศัพท์ญาติโยมไปดูในคลิปแล้วเปิดดูรายละเอียดได้เลยอาตมาจะให้รายละเอียดไว้ในนั้นแหละนะฮะไม่ได้นะโยมเรื่องนี้เรื่องอันตรายมากนะใครที่ไปนำเสนอข้อมูลผิดให้แก่ประชาชนไปบอกว่าสถาบันศาสนาของชาติไทยเราเนี่ยหมายถึง5 ศาสนานี่ผิดนะโยมเผลอๆเดี๋ยวจะโดนแจ้งความผิดกฎหมายด้วยนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบโดนกันเป็นระนายระเนระนาดเลยนะเนี่ยถ้าเป็นข้าราชการเจ้าหน้าที่รัฐก็157นะโดนก่อนเพื่อนอาตมาภาพไม่ได้มาพูดเล่นๆนะเรื่องนี้จึงมาปลูกฝังมารณรงค์ให้พวกเราเนี่ยนำเสนอหรือรับข้อมูลเนี่ยที่ถูกต้องแล้วนำไปเผยแพร่ไปบอกลูกบอกหลานไปสอนเด็กนักเรียนเยาวชนคนไทยทั่วๆไปให้เหมือนกันโดยเฉพาะพระสงฆ์เรานะครับอย่านิ่งดูดายนะพระคุณเจ้าเรื่องนี้คนพวกนี้มันฉลาดเป็นกรดนะครับท่านมันไม่ใช่คนธรรมดานะท่านจิตวิทยานี่มันเรียนจบกันถึงระดับปริญญาเอกมานะครับท่านนะฮะและปริญญาเอกพวกนี้มันมีเยอะด้วยและไอ้สังคมพวกเราเนี่ยก็เชื่อถือพวกปริญญาเอกกันซะด้วยสิพอไปเจอตาสีตาสายายมียายมาจบป.4 บ้างไม่จบบ้างเป็นผู้ใหญ่บ้านเป็นกำนันที่มีความบริสุทธิ์ใจมีความรู้ที่ถูกต้องโยมก็ไม่เชื่อกันแต่กลับไปเชื่อด็อกเตอร์ก็คือตำแหน่งของผู้ที่ศึกษาเล่าเรียนจบมาจากที่ไหนก็ไม่รู้อะเราจะไปเชื่อตัวนั้นมากกว่าแล้วเสร็จแล้วพอเขาพูดอะไรเราก็ฟังแล้วก็เชื่อเขาเนี่ยโยมว่ามันเป็นอันตรายต่อความมั่นคงของสถาบันหลักของชาติเราไหมอาตมาถามให้ทุกท่านได้ช่วยกันคิดไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะเรื่องนี้อาตมาถึงย้ำแล้วย้ำอีกว่าช่วยกันนะนำเอา2 ประโยคนี้ไปถ่ายทอดให้ลูกหลานเยาวชนประชาชนพี่น้องเพื่อนมิตรสหายของเราที่อยู่ร่วมโลกกับเราร่วมประเทศชาติบ้านเมืองเนี่ยรีบทำกันเถอะก่อนที่มันจะสายเกินแก้อะไรที่มันสายไปแล้วมันแก้ยากนะจะบอกให้ถ้ามันยังแก้ได้มันยังทำได้อยู่ทำไปเลยท่าน2 ประโยคที่บอกให้ไปทำเนี่ยทำไปเลยฮะไม่มีใครเอาความผิดท่านได้แม้แต่คนเดียวเพราะเป็นความจริงประโยคที่1พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติไทยของเราประโยคที่2สีขาวในธงชาติไทยหมายถึงพระพุทธศาสนาเท่านั้นนี่คือสารตั้งต้นของความมั่นคงของชาติเราหรือเป็นกระดุมเม็ดแรกของชาติบ้านเมืองเราใส่ให้มันถูกรูเมื่อใส่ถูกเม็ดที่1กระดุมเม็ดแรกใส่ถูกเม็ดที่2มันจะผิดได้ไหมโยมไม่มีผิดนะฮะมันก็ถูกต้องไปจนถึงเม็ดสุดท้ายเสื้อที่เราสวมใส่กระดุมที่ถูกต้องมันสง่ามันสวยงามไหมนั่นแหละคือความเป็นเอกราชของเราที่บรรพบุรุษเราสืบสารรักษาต่อยอดมาจนถึงวันนี้แล้วมาถึงรุ่นเราแล้วเราจะมาทำลายด้วยวิธีการไปหลงเชื่อข้อมูลผิดเหล่านั้นแค่นี้หรือจะทำลายชาติตัวเองขนาดนี้เลยเหรอโยม
นี่คือคำเตือนของอาตมาในฐานะที่อยู่กับข้อมูลหลักฐานที่มีการบิดเบือนความหมายธงชาติแล้วประกาศบอกกับทุกฝ่ายมาโดยตลอดแล้วก็ขอให้เราร่วมด้วยและช่วยกันเผยแพร่ข้อมูลที่ถูกต้องนี้ร่วมกันครูบาอาจารย์ทุกรูปพระสงฆ์ทุกรูปนะครับเป็นหน้าที่ของท่านโดยตรงด้วยที่จะต้องเผยแพร่ข้อมูลที่ถูกต้องนี้ให้ประชาชนได้ฟังได้รู้ได้จดจำแล้วนำไปถ่ายทอดให้ลูกหลานเยาวชนคนไทยต่อกันไปให้กว้างขวางให้มากยิ่งขึ้นโดยเร็วครับรอช้าไม่ได้ครับท่านเพราะในโลกโซเชียลเนี่ยครับท่านมันเอาข้อมูลเท็จผิดบิดเบือนใส่ไปในข้อมูลแล้วก็ไปให้เด็กพวกเราได้พบได้เจอได้เห็นกันอยู่ตลอดเลยเด็กเราเล่นอินเทอร์เน็ตเล่นมือถือเนี่ยมันขึ้นมาโดยที่เด็กก็ไม่รู้หรอกไปเปิดดูอ้าวนี่มันความหมายธงชาติดีนะเด็กก็ไปดูสีแดงหมายถึงชาติสีขาวหมายถึงศาสนาแต่มิได้เน้นว่าศาสนาใดโดยเฉพาะนี่ไงมันบิดเบือนแล้วเห็นไหมมันบอกว่าไม่ได้เน้นศาสนาใดโดยเฉพาะทั้งที่สีขาวหมายถึงพระพุทธศาสนาเท่านั้นแต่ข้อมูลที่อยู่ในระบบเนี่ยระบบอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะระบบคอมพิวเตอร์ที่เขาใส่ไปเนี่ยมันไปบิดเบือนอยู่อย่างนี้เด็กๆเยาวชนเราพอไปอ่านปุ๊บมันก็เชื่อทันทีสิสีขาวไม่ได้เน้นศาสนาใดโดยเฉพาะแล้วเด็กก็ผ่านไปเดี๋ยวขึ้นมาอีกแล้วซ้ำๆย้ำๆซ้ำๆย้ำๆเด็กดูซ้ำๆดูย้ำๆดูซ้ำๆเด็กมันจะจำสิ่งที่ผิดหรือจะจำสิ่งที่ถูกมันยังไม่เคยรู้เลยเด็กๆอ่ะเพราะพวกเราไม่เคยบอกไม่เคยสอนเขาใช่ไหมแล้วเด็กมันจะมาจำสิ่งที่ถูกได้ไหมโยมไม่ได้ฝ่ายตรงข้ามพวกเราเนี่ยมันฉลาดเป็นกรดมันกรัดกร่อนใช่ไหมโยมกรดเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีไหมกรดนะโยมมันฉลาดเป็นกรดนะกรดนี่มันทำลายนะโยมไม่ใช่สร้างสรรค์นะอาตมาภาพนำเอาคำนี้มาใช้มันตรงตัวเลยฉลาดเป็นกรดทำลายฉลาดแห่งการทำลายดีเหลือเกินทำลายแนวความคิดประชาชนให้มีความเชื่อผิดว่าสีขาวในธงชาติไม่ได้เน้นศาสนาใดโดยเฉพาะนี่ไงคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับบ้านเมืองเราแล้วเราก็มองไม่เห็นว่ามันอันตรายรายการคดีโลกคดีธรรมก็เลยต้องมาบอกแล้วบอกอีกซ้ำย้ำบอกซ้ำบอกย้ำอยู่อย่างนี้หลายคนก็เบื่อเซ็งรายการหาอะไรมาพูดซ้ำย้ำกูเบื่อจะตายห่าอยู่แล้วขออภัยนะฮะบางคนก็สะบดกันถึงขนาดนั้นก็มีมันจำเป็นโยมถ้าไม่ซ้ำถ้าไม่ย้ำเนี่ยเดี๋ยวมันก็ผ่านไปพวกเราก็ไม่เคยได้ยินได้ฟังก็แย่สิฮะอย่างน้อยก็มีคนที่มีปัญญาเขาตั้งใจฟังแล้วเขาเข้าใจในสิ่งที่พูดเสร็จแล้วเขาก็นำสิ่งเหล่านี้ไปถ่ายทอดไปบอกลูกบอกหลานบอกเยาวชนคนข้างๆให้ได้รู้ได้เข้าใจร่วมกันช่วยกันคนละไม้คนละมือคนละปากสองปากช่วยพูดออกอากาศออกสื่อวิทยุรายการต่างๆที่มีอยู่แล้วพูดมันทุกวันเป็นมอตโต้ของรายการตอนต้นก็ได้ตอนปิดท้ายรายการก็ได้ให้คนได้ยินน่ะพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติไทยของเราสีขาวในธงชาติไทยหมายถึงพระพุทธศาสนาเท่านั้นนี่คือความถูกต้องของบ้านเมืองเราใครบอกว่าผิดใครจะมากล่าวทุกข์ร้องกล่าวโทษร้องทุกข์อะไรก็แล้วแต่มาเรื่องนี้นะเรื่องที่อาตมาพูดออกไปเนี่ยสีขาวในธงชาติไทยหมายถึงพระพุทธศาสนาเท่านั้นใครจะร้องทุกข์กล่าวโทษรีบหน่อยเกี่ยวกับประเด็นเนี้ยคำพูดประโยคเนี้ยถ้าผิดร้องมาเลยเตรียมไว้แล้วไม่ต้องห่วงโยม
ไม่ใช่การท้าทายนะแต่มันเป็นความจริงที่เราจะต้องรักษาความเป็นชาติของเราเอาไว้และนี่คือการทำหน้าที่ตามกฎหมายรัฐธรรมนูญมาตรา50วงเล็บ1โยมไปเปิดดูรัฐธรรมนูญฉบับล่าสุดปัจจุบันวงเล็บ1มาตรา50วงเล็บ1ดูนะนั่นแหละคือหน้าที่ของอาตมาตามกฎหมายรัฐธรรมนูญที่ให้หน้าที่อำนาจหน้าที่ไว้ใครที่จะมาสกัดมากั้นในการทำหน้าที่ตรงนี้คิดหนักไปคิดให้ดีๆนะและพวกเราไม่ใช่เฉพาะอาตมานะหลายท่านหลายคนเราร่วมแรงแข็งขันแล้วทำหน้าที่นี้กันอยู่เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลท่านผู้ฟังไม่ต้องกังวลขอเพียงแค่ให้พวกเราเนี่ยเชื่อมั่นในสิ่งที่บรรพบุรุษเราสืบสารรักษาต่อยอดมาให้แก่พวกเราในวันนี้แล้วทางรายการคดีโลกคดีธรรมก็ได้น้อมรับและอัญเชิญมาถ่ายทอดให้พวกเราเนี่ยให้เชื่อมั่นเถอะแล้วนำไปทำกันได้เลยโดยเฉพาะผู้นำชุมชนผู้ใหญ่บ้านกำนันนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลทั้งหมดเทศมนตรีข้าราชการในเทศบาลอำเภอจังหวัดพวกท่านคือข้าราชการนะไปแปลคำว่าข้าราชการให้ดีๆนะไปแปลซะสถานะของตัวเองน่ะคืออะไรแล้วได้ทำตามสิ่งที่พระราชาได้ทรงประกาศไว้ไหมทรงประกาศไว้อย่างชัดเจนซึ่งทางรายการก็ได้อัญเชิญมาอ่านให้ฟังอยู่บ่อยๆพระนครนี้เป็นถิ่นที่ของคนนับถือพระพุทธศาสนามาแต่เดิมไม่ใช่แผ่นดินของศาสนาอื่นคนที่ถือศาสนาอื่นมาแต่อื่นก็ดีอยู่ในเมืองนี้ก็ดีจะโทมนัสน้อยใจด้วยริษยาแก่พระพุทธศาสนาเพราะบูชาอันนี้ไม่ได้ด้วยไม่ใช่เมืองของศาสนาตัวเลยถ้าโทมนัสก็ชื่อว่าโลภล่วงเกินไปนี่คือกฎหมายที่พระองค์พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่4พระราชทานไว้ให้มานานแล้วก็ยังคงใช้ได้จนถึงวันนี้ท่านผู้ฟังแล้วสิ่งที่ทางรายการได้ประมวลและสรุปมาเป็น2ประโยคเนี่ยนั่นแหละสอดรับกับสิ่งที่พระองค์พระราชทานไว้ให้ทั้งหมดไม่ผิดเพี้ยนเลยเห็นหรือยังท่านแล้วข้าราชการในเมืองไทยเรากลัวอะไรกันอยู่มัวแต่คิดอะไรมัวแต่กังวลอะไรมัวทำอะไรกันทำไมไม่ยืนตามแนวพระราชดำริของพระองค์ท่านล่ะเป็นข้าราชการแบบไหนที่ไม่ดำเนินรอยตามเบื้องพระยุคลบาทขององค์พระมหากษัตริย์เขาเรียกข้าราชการแบบไหนเอาไปคิดกันเองนะอาตมาภาพไม่ได้กล่าวเองแต่ให้ทุกคนคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นยังไงอยู่ฝากไว้นะท่านเรื่องนี้มันมีเหตุมีผลมันมีที่มาที่ไปจึงได้มารณรงค์และบอกกับพวกเราให้ช่วยกันอย่าไปหลงคารมใครบางคนที่ไปแอบอ้างข้างบนระวังให้ดีเถอะตัวดีนั่นน่ะแอบอ้างเนี่ยอาตมาเตือนแล้วนะเพราะได้ข้อมูลมาอย่างนั้นพอได้ข้อมูลมาเท่านั้นอาตมาก็มองออกเลยว่าอ๋อพวกไหนมองออกทันทีเลยรู้เลยแหละโยมแต่พูดออกอากาศไม่ได้แต่ถ้าต้องการทราบจริงๆเนี่ยโทรศัพท์ไปสอบถามข้อมูลจากอปพสโยมอปพสนะโยมมีเบอร์โทรศัพท์หรือยังจดนะโยมจดเบอร์โทรของอปพสขอข้อมูลลึกๆข้อมูลเด็ดๆที่ออกอากาศไม่ได้แต่อปพสบอกได้โยมโทรไปที่เบอร์นี้นะโทรไปเถอะเลขาธิการอปพสเนี่ยเขาพร้อมที่จะตอบพร้อมที่จะให้ข้อมูลเด็ดๆที่โยมต้องการทราบ0 8
อีกครั้งนะฮะเบอร์โทรศัพท์ของอปพสผู้ที่ควรจะโทรไปถามมากที่สุดก็คือข้าราชการท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่บ้านกำนันสมาชิกอบต.นายกอบต.ปลัดอบต.นายกเทศมนตรีปลัดเทศบาลสมาชิกเทศบาลข้าราชการในอำเภอศาลาว่าการจังหวัดเนี่ยอย่างเนี้ยควรจะโทรไปถามข้อมูลไม่ใช่ไปฟังใครอยู่แล้วก็มาบิดเบือนสิ่งที่องค์พระมหากษัตริย์พระราชทานเอาไว้ทุกวี่ทุกวันตะบันอยู่นั่นแหละไม่ยอมฟังกันเลยเนี่ยปัญหาบ้านเมืองมันจึงเกิดไม่หยุดไม่หย่อนไงเพราะมันเดินไปคนละทิศคนละทางกันไม่ยอมฟังกันนี่แหละสิ่งที่อาตมาภาพนำมาเสนอนี่คือพระราชนิพนธ์ขององค์พระมหากษัตริย์กฎหมายขององค์พระมหากษัตริย์ที่ทรงประกาศแล้วโยมจะไปเชื่อใครล่ะถ้าไม่เชื่อพระมหากษัตริย์ของตนเองข้าราชการท้องถิ่นตอบสิคุณไม่เชื่อองค์พระมหากษัตริย์แล้วคุณจะไปเชื่อใครเพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังให้ดีนะทำหน้าที่เนี่ยเดี๋ยวมันจะกลายเป็นสนิมเกิดแต่เนื้อในเหล็กนี่โบราณเขาเทียบเคียงเอาไว้บ้านเมืองมันฉิบหายก็เพราะสนิมเนื้อในเหล็กนี่แหละก็คือไอ้พวกเราที่เป็นข้าราชการนี่แหละอย่าให้เป็นเช่นนั้นอย่าให้เกิดเช่นนั้นนะเพราะเพศภัยที่มันจะเกิดขึ้นกับบ้านกับเมืองเนี่ยมันจะเกิดจากข้างในก่อนข้างในนั่นแหละถูกบ่อนถูกแซะถูกทำลายถูกล้างสมองไปในทางที่ไม่ถูกต้องรับข้อมูลที่ผิดอยู่ตลอดแล้วก็มาทำลายชาติบ้านเมืองตัวเองโดยไม่รู้ตัวเหมือนอย่างที่บอกเมื่อสักครู่เนี่ยสีขาวในธงชาติไทยเขาเอาไปแปลว่าศาสนาแต่มิได้เน้นศาสนาใดโดยเฉพาะนี่แหละคือพวกกบฏมันทำกันอย่างนี้พวกกบฏนั่นน่ะพวกขายชาติชัดๆเลยน่ะที่ทำกันแบบนั้นถ้าญาติโยมเห็นหนังสือเอกสารถ้าเขียนในลักษณะเช่นนี้นะนั่นคือเอกสารของพวกกบฏที่มันจะมาบิดเบือนทำลายชาติบ้านเมืองเราเองรายการนี้จึงมารณรงค์ให้ตีความแปลความสีขาวธงชาติให้ตรงๆชัดๆแล้วก็ปิดประตูด้วยคำว่าเท่านั้นเอาไว้เหมือนกับบ้านเราหลังใหญ่โยมมีประตูมีหน้าต่างมีบันไดขึ้นอยู่มามีคนมาขออาศัยอยู่มามีส่วนเป็นผู้ร่วมอาศัยเสร็จแล้วคนที่มาอยู่ร่วมอาศัยเนี่ยก็มาพูดเป่าหูเราทุกวันเลยบ้านหลังเนี้ยสวยนะดีจังเลยน่าอยู่น่าอาศัยมากผู้คนในบ้านก็ใจดีแต่เสียอย่างเดียวไปปิดหน้าต่างปิดประตูไว้ทำไมเปิดเอาไว้เถอะทิ้งไว้อย่างนั้นแหละลมอากาศเกิดจะได้เข้ามาทำให้ชีวิตดียิ่งขึ้นปรากฏว่าเจ้าของบ้านเชื่อโยมเปิดบ้านเปิดหน้าต่างทิ้งไว้เลยเวลาไปไหนก็ไม่ปิดสุดท้ายเป็นไงฮะดูไม่จืดครับนี่แหละประเทศเราก็เหมือนกันกำลังเจอลักษณะเช่นนี้เพราะฉะนั้นวันนี้เวลาหมดอีกแล้วท่านผู้ฟังเดี๋ยววันพรุ่งนี้ค่อยมาต่อนะฮะก็ช่วยกันนะไว้พรุ่งนี้ค่อยติดตามรับฟังกันวันนี้หมดเวลาขอสมมติยุติไว้ได้เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดีจะมีแด่ท่านผู้ฟังทุกท่านทุกคนเถิดขอเจริญพร
ความเจริญในธรรมและความผาสุกทางใจจงได้มาบังเกิดมีแก่ท่านสาธุชนคนดีผู้เจริญในศีลในธรรมทุกท่านพร้อมกันนี้ขอยกมือ10 นิ้วกราบอาราธนาเอาคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมพระสงฆ์คุณพ่อคุณแม่คุณครูบาอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้บุญศีลบุญทานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอันมีพระสยามเทวาธิราชพระบรมธาตุดอยสุเทพและครูบาเจ้าศรีวิจัยเป็นต้นขอได้โปรดมาอภิบาลปกปักรักษาพระสงฆ์พระเจ้าพระเนนเถนน้อยและท่านผู้รับฟังรายการทุกคนทุกท่านเพื่อปากันมีความสุขกายสุขใจเหมือนกันทุกตนทุกองค์ทุกผู้ทุกคนตลอดกาลนานมาแถมแล้วเนอเสียงก้องเสียงกองเสียงมองต่ำเข้าเสียงตุเจ้าเทศนาธรรมมาเยี่ยมมาใจท่านสาธุชนคนดีตั้งหลายถึงบ้านถึงจองเพื่อเอาธรรมะแบบรากหญ้าแบบธรรมดามาฮือพ่อแม่พี่น้องตั้งหลายฟังก่อนที่จะได้ฟังนี้ขอเชิญชวนมวลพุทธบริษัททั้งหลายไหว้พระเหมือนกับนักมวยไหว้ครูระลึกถึงครูบาอาจารย์ก่อนผู้ที่ไปแสวงหาสัจธรรม4 อสงไขยปลายแสนมหากัปและ10 ชาติปางสุดท้ายได้เกิดมาเป็นพญาเวสสันตละตาลเข้าของทรัพย์สมบัติสละบัลลังก์ไปบวชเป็นพระฤาษีตาลเมียตาลลูกบำเพ็ญขนาดหนักจนได้ตรัสรู้เฮาไหว้ครูบาอาจารย์เนี่ยก่อนเนออาลังหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภวันตังอภิวาเทมิกราบสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิกราบสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิกราบหันทัพไมยังพุทธัสสะภควโตบุพาภะคณะมะกะลังกะโลมาเสนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกาวิทูอนุตตโลปุริสาธัมมสารถิสัทธาเทวมนุษสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนะยิโกปัจจัตตังเวทิตโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
อุจุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญาญะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามิจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญาติตังจัตตาลิปุริสายุคานิอัฏฐปุริสาปุคลาเอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุไนโยปาหุไนโยทักขิไนโยอัญจลิกาละนิโยอนุตตะลังปุญญเขตังโลกัสสาติกราบหนึ่งกราบสองกราบสามกาเลนะธรรมัสสวนังเอตัมมังคละมุตตะมังแปลได้ใจความว่าการฟังธรรมตามการตามเวลาเป็นมงคลอันประเสริฐมาแล้วนึมาแถมแล้วเสียงก้องเสียงก้องเสียงมองต่ำเข้าเสียงตุเจ้าเทศนาธรรมมาถึงวัดมาถึงในห้องตุเจ้ามาถึงในบ้านมาถึงบนเฮือนมาถึงที่นอนมาถึงในเฮือนมาถึงในสุดในมุ้งมาถึงเตาไฟมาถึงห้องน้ำมาถึงในรถมาถึงพี่น้องที่ติ้ววิทยุน้อยออกกำลังมาถึงกุฏิกุฏางในให้ในสวนในต้งในนามาถึงในกาดในลีมาถึงกุฏิกุฏางมาฟังธรรมะกันนักๆแล้วจะได้คนดีอยู่ในบ้านในเมืองนักๆธรรมะบ่เป็นพิษเป็นภัยกับไผเน้อฟังแล้วจักได้นำไปปฏิบัติดัดอุปนิสัยดัดนิสัยเก่านิสัยเดิมที่มันยังบ่พอดีเตื้อฮือดีขึ้นยิ่งขึ้นไปเกียมตัวไว้ต่อสู้กับโลกบ่ใช่โรคนะโลกเพราะโลกของเอานี่วุ่นวายนักถ้าเอาธรรมะไปใช้แล้วมันจะจัดเป็นระเบียบเรียบร้อยเป็นปัจจัยดีเป็นไม่ยิงดีทำหน้าที่ของตัวไปตัวมันการปฏิบัติธรรมชนิดนี้เป็นว่าอัตตัญญุตาทำหน้าที่ของตนเองรู้จักตนเองคนเฮาส่วนมากที่บ่ได้รับข้อมูลจากธรรมะนั้นชอบไปรู้จักคนอื่นการรู้จักคนอื่นนี่ประโยชน์มันบ่เกิดขึ้นถ้าจะให้เกิดขึ้นดีดักก็ให้รู้จักตัวเก่าเพราะคนเราเป็นได้ร้ายอย่างอยู่ในท้องในครรภ์ก็เป็นลูกในท้องเกิดออกมาก็เป็นลูกของพ่อของแม่พอใหญ่ขึ้นมาแถมน้อยก็เป็นนักเรียนอนุบาลของครูพอจบอนุบาลก็เป็นนักเรียนประถมนักเรียนมัธยมจบมัธยมแล้วก็เข้าวิทยาลัยเป็นนักศึกษาเข้ามหาวิทยาลัยก็เป็นนิสิตเป็นได้หกอย่างปัจจัยเอาเมียก็เป็นผัวแม่ยิงเอาผัวก็เป็นเมียลูกเกิดมาก็เป็นพ่อเป็นแม่แถมแล้วได้มีอาชีพต่างๆกันเป็นคนรับจ้างก็เรียกว่าคนรับจ้างเป็นคนจ้างเปิ้นก็เรียกว่านายจ้างเป็นได้108,900มาบวชอยู่ในวัดเป็นตุเจ้าเป็นพระเป็นรักษาการเจ้าวาดเป็นเจ้าวาดเป็นพระอธิการเป็นเจ้าคณะตำบลเรียกว่าเจ้าอธิการเลื่อนขึ้นตามลำดับชั้นเพราะเป็นได้กุอย่างแต่ความเป็นของตัวเองนั้นจะสมบูรณ์ก่อเป็นเต็มที่ก่ออันนี้แหละสำคัญมากเมื่อบ่ฮู้ตัวเก่าต้องฮู้ตัวเก่าว่าเฮาเป็นอันหยังเวลานี้ถ้ารู้สึกตัวเก่าว่าเป็นอันหยังจะได้ทำงานเต็มที่ตามหน้าที่ที่เฮาเป็นแม่ก็จะได้ทำหน้าที่ของแม่ที่ดีที่สุดมีอันหยังพ้องเวลานี้นักปราชญ์บัณฑิตผู้รู้ผู้ฉลาดเปิ้นเขียนหนังสือขายหน้าที่ของแม่หน้าที่ของพ่อหน้าที่ของลูกเปิ้นเขียนหนังสือขายจะได้เอามาอ่านแล้วจะได้ปรับปรุงแก้ไขดูแลตัวเก่าการที่เฮาไปมองคนอื่นเฮาบ่ได้พอตัวเก่านั้นบ่มีประโยชน์อย่างสักอย่าง
นอกจากบ่ได้ประโยชน์แล้วยังเสียประโยชน์ด้วยแถมไปวิพากษ์วิจารณ์เปิ้นเฮาบ่มีหน้าที่ที่จะไปวิพากษ์วิจารณ์เฮาบ่ใช่ครูเขากันอย่างนักเรียนเข้าไปเรียนหนังสือห้องกอห้องขอครูมีหน้าที่สอนอันนั้นถูกต้องแต่ที่เฮาไปว่าเฮือเปิ้นพ่อไปพ่อเปิ้นนั้นมันบ่ถูกต้องเพราะเขาบ่ได้แต่งตั้งเฮาเป็นครูเขาแล้วแถมอย่างหนึ่งมันบ่ถูกจุดบ่ถูกที่คนอยู่บ้านเหนือมาว่าบ้านใต้เพ่มันบ่ถูกที่มันจะดีขึ้นก็ดีบ่ได้เพราะบ่ฮู้เรื่องคนอยู่บ้านใต้เพิ่นเฮามาว่าบ้านเหนือเพ่มันก็บ่ถูกเรื่องจะต้องถูกจุดสอนให้มันถูกที่บ่ว่าไผคนนั้นจะเป็นท่านด็อกเตอร์ก็เป็นเจ้าคุณเป็นพระครูเป็นมหาเป็นพระอธิการเป็นครูบาอาจารย์ตำแหน่งใดก็ตามช่วยกันรณรงค์ให้ศรัทธาตายกทั้งหลายได้ตื่นตัวมีการกินการทานนักๆมีการปฏิบัติธรรมนักๆเอาป้อนเข้าโรงงานคือปออกไม่ออกนั่นเองฟังไปเรื่อยๆเนอะตุลุงนี่ดีใจขนาดบอกว่าคนระดับไหนละเอกละอ่อนก็ฟังหมู่เป็นบ่าวเป็นสาวก็ฟังหมู่นายหัวหน้าคนก็ฟังคนรับจ้างก็ฟังพ่อเฮือนแม่เฮือนก็ฟังคนเฒ่าคนแก่ก็ฟังเพราะว่าได้รับรายงานจากทางโทรศัพท์มาบ่อยๆอยู่เพียงลำปางปุ่นบ้านทรายต้านเสด็จปุ่นคนต่างไปเมืองงาวไปเชียงรายไปพะเยาปุ่นก็ฟังได้ยินอยู่โทรศัพท์มาหาอยู่ตังแม่แจ่มบุญอมก่อยปุ่นก็ได้ยินไปแผ่วสหรัฐอเมริกาบุญเพราะว่ามีหลักฐานยืนยันมาคนตั้งเมืองนอกพอได้ยินวิทยุแล้วเปิดฟังเปิ้นส่งไปทางอินเทอร์เน็ตได้ฟังกันทั่วกันเพียงอเมริกามีท่านอาจารย์ท่านพระครูตนหนึ่งชื่ออาจารย์เกษมอยู่เมืองเป้าพระครูเกษมอยู่อำเภอพร้าวแล้วไปโปรดเมตตาศรัทธาที่อเมริกาโทรศัพท์มาบอกฮือตุลุงว่าเปิ้นปากกันฟังกันทำให้เปิ้นใจดีแก้ง่อมแก้งานฟังธรรมะเป็นกำเมืองจากเมืองไทยสำหรับคนที่หุมเนอะอันที่บ่หุมนี่เขาบอกว่าเปิ้นว่าเขาถ้าเขาบ่หุมเขาก็บ่ฟังเพราะว่านิสัยคนบ่เหมือนกันที่สล็อกออกแอกไอ้หยังก็ปากันฟังคนเฒ่าคนแก่ต่างบ้านใกล้บ้านไกลตามที่ได้รับโทรศัพท์ก็มีแม่แต่งสันทรายเมืองเป้าแม่ริมอำเภอเมืองนี่บอกว่าหางดงสันปะตองสารปีสันแปงดอยสะเก็ดล้ำไปเพียวอำเภอเมืองลำพูนอำเภอปัดสางอำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนต้งหัวจ้างแพร่ไพศาลไปอยู่เรื่อยๆก่อนลุกมาเมื่อเจ้าก็ฟังละอยากจะให้ได้ฟังกันนักๆเพื่อจะได้เอาธรรมะมาปฏิบัติกันนักๆสันติภาพจะได้เกิดขึ้นกับบ้านกับเมืองกับวัดกับวากับศาสนาเมื่อใดก็ตามจะได้ยินบ่อยๆว่าทางโทรทัศน์ทางวิทยุทางหนังสือพิมพ์บ้านเมืองบ่สงบแต่ความจริงในบ้านเมืองก็คือบ้านเมืองนะคนนั่นเองมันบ่สงบถึงชาวพุทธทั่วประเทศไทยนี่มามีปัญหาอย่างน้ำท่วมก็ช่วยกันไฟไหม้ก็ช่วยกันหน้าใดหน้านั้นทำบุญอย่างเดือนนี้นี่กฐินกับพระป่ากาก็ช่วยกันมามีอย่างวุ่นวายอย่างมันไปวุ่นวายกับตังบนปุ่นผู้บริหารงานประเทศปุ่นมันยุ่งกันคนเดียวเต้าใดบ่ปอเต้าใดบอกว่าเสาะหาทางยุ่งแล้วไปเหมาเอาว่าบ้านเมืองบ่สงบหน้าฝนก็ฝนตกหน้าหนาวก็หนาวขึ้นมาหน้าร้อนก็ร้อนไปตามธรรมชาติของมันคนเอาไปวุ่นวายต่างหากเพราะฉะนั้นอยากจะให้ทำเข้าถึงจิตถึงใจได้ยินหลวงปู่ชาจังหวัดอุบลเป็นว่าน้ำท่วมก็ให้มันท่วมกับบ้านกับเมืองอย่าไปให้มันท่วมใจไฟไหม้ก็ให้มันไหม้กับ
บ้านกระจองกระแพะกระป่าอย่าไปไม่ทางใจคนเอานี่มันเสาะหาเรื่องใส่คนเองเพราะบัดได้ยอมรับข้อมูลที่ถูกต้องที่แท้จริงถ้าได้รับข้อมูลได้จะบ่เดือดจะบ่วุ่นวายอย่างวันนี้ตุลงจะได้นำเอาธรรมะเหมือนกับถึงวันนั้นคือสาเหตุแห่งความล้มเหลวในชีวิตของคนมาเล่าเพื่อตั้นทั้งหลายฟังเพื่อเป็นข้อมูลอันถูกต้องคนเฮาที่ล้มเหลวเพราะอันหยัง1บ่เข้าใจคนอื่น2บ่ประมาณในตัว3บ่เดียงสาต่อการ4บ่สำนึกผิดชอบ5โลภโมโทสัน6เย่อหยิ่งยะโส7โปปดมดเท็จ8คบค้าเสเพน9เกลียดคร้านต่อการงาน10ก่อหนี้สินพ้นตัว11ขี้เหล้าเมายา12หูเบาเฉาปัญญา13ทำตัวเป็นหัวไม้14ไร้สัจธรรม15ใจคอคับแคบ15ข้อได้อธิบายไปแล้ววันนี้จะได้นำเอาข้อ16มาอธิบายแถมข้อ16นี้เปิ้นบอกว่าข้อคนไม่เลือกอันนี้เป็นเหตุที่เกิดความล้มเหลวแต่ว่านี้ได้อธิบายเกี่ยวกับใจคอคับแคบได้น้อยเดียวเวลามันเหลือน้อยวันนี้ขออธิบายลืมแถมกรรมแล้วจะต่อไปคบคนไม่เลือกคนต่างกีดแสนกีดก็ยังหลีกเลี่ยงเดินเข้าไปได้อยู่ได้แต่ใจคอคับแคบนี่เดินมันบ่ได้เต็มว่าตี้กินตี้นอนกีดกับก็ยังอยู่ได้นานไปกัดกีดแคมหัวอกหัวใจจักอยู่อย่างใดหรือนานไปได้มันบัดใจมีก็สมัยนี้ใจคอคับแคบมีแต่สมัยเมินแล้วพญาพรหมเปิ้นกล่าวเป็นกำข้าวกำเขือว่าเต็มว่าตี้กินตี้นอนกีดกับก็ยังอยู่ได้นานไปกัดจิตก้อมหัวอกหัวใจจักอยู่จันใดหรือนานไปได้คือหมายความว่าที่นอนมันแคบก็ยังนอนหลับได้อยู่เพราะสบายใจแต่ก่อนเพิ่นเล่าให้ฟังที่ในเรือนจำผู้คุมเอาคนมานอนด้วยกัน12คนอุดอิดบ่หลับสักเตื้อบ่นอนสักเตื้อเอาผู้คุดคิดกันผู้คุมมาถามว่าสู้ด้วยหยังมันกี่ทับนายมานอนได้ผู้คุมไปสั่งเอามาแรม3คนจาก12เป็น15ดักปิ้งหลับได้อยู่นอนได้อยู่เต็มว่าที่กินติดเงาะที่นอนกิดกับก็ยังอยู่ได้นานไปบ่ว่าอย่างกันละคุดคิดอยู่กันได้อันกีดหัวอกหัวใจนี่อยู่บ่ได้บ่ม่วนใจมีครูคนหนึ่งไปสอนหนังสือนักเรียนเปิ้นมีโครงการเลี้ยงอาหารละอ่อนครูคนนั้นก็บริการให้ละอ่อนไปซื้อไข่มาให้ละอ่อนกินละอ่อนกำลังกินครูก็ไปซื้อไข่มาให้คนแก่นมันบ่พอกินมันบ่อิ่มครูก็ไปเบิกจากผู้อำนวยการแถมแก่นคนแก่นพอด่าครูว่าเอาไปกินอย่างนักแก่นเดียวก็พอแล้วกะแล้วเอามาเล่าให้ตัวลุงฟังความจริงงบประมาณก็มีอยู่5แก่นก็กินได้มีกำเดียวแต่อันที่ผอ.บอกว่ากินแก่นเดียวก็พอในที่สุดครูก็อยู่บ่ได้อินดูละอ่อนไข่แก่นเดียวไปฮื้อละอ่อนกินกับข้าวมันไปพอกินยังบอกกองโดน2แก่นก็โดนด่าแล้วกำเดียวแต่แก่นเดียวก็พอกะครูก็รู้ทันทีว่าผอ.เนี่ยใจแคบใจกีดใจจ้อมมันอยู่ด้วยกันบ่ได้แล้วเพราะฉะนั้นข้อที่15มีใจความว่าใจคอคับแคบนี่มันอยู่บ่ได้แต่นะบอกว่าเปิ้นบอกว่าเฮามันบักข้างฮึกกันบ่อยฮึกกันไหลลิดตะอันแล้ววันพุกก็อย่างอันวันฮือก็อย่างอันแล้วปีหน้าปีไหนก็อย่างเก่านั่นมันไปอยู่ได้จะได้อันนี้ยกตัวอย่างให้พี่น้องทั้งหลายฟังคนเฮาพออันอย่างต้องพอไกลอย่าไปพอใกล้พอวันนี้วันพุกเขียตาน่ะมันไปอยู่ด้วยกันม่วนจะได้
เกิดอันยังไว้ก็ล้มเหลวหมดคนอยู่ตัวได้บางวัดบางวาที่ตุลุงสังเกตพอเป็นดีเสียได้สายมีพระมีเนนอยู่กับกันจัดนักเมื่อน้อยๆเขาบูหูเรื่องยังเขาก็อยู่ได้อยู่ไปใหญ่หน้ากาบานขึ้นโดนเจ้าอาวาสก็ดีเจ้าคณะก็ดีใจแคบมันมีทางไปมันก็ไปที่อื่นแล้วมันไปอยู่แล้วอยู่จนพอเฒ่าพอแก่บ่ได้ลูกศิษย์ลูกหาที่มีคุณภาพสักคนเพราะว่าผู้นำใจแคบผัวใจแคบเมียใจแคบครูบาอาจารย์ใจแคบล้มแล้วจอมยกจอมยอจะหาความเจริญบ่ได้บางวัดบางวาตุเจ้าจะแปลงจะไปอันหยังไปเบิกเงินกับไวยาวัจกรไวยวัจกรบ่ฮื้อไปเสาะเอาที่อื่นมาเถอะเงินก็บ่ใช่เงินของตัวเองของไวยาวัจกรรักษาไว้หยังเมื่อตุหลวงต้องการก็ต้องฮื้อแต่พ่อเหียก่อนว่าสิ่งที่ฮื้อไปจะได้ประโยชน์ก็บ่ได้ประโยชน์ก็หมู่นี้เป็นต้นในอกในใจเนี่ยสำคัญนักทีเดียวขอฝากไว้เนิ่นบอกว่าอันยังสักอย่างถ้ามันแคบไปก็เดือดร้อนน่ะอย่างกับน้ำปิงที่ไหนมันแคบก็น้ำก็ล้นฝั่งท่วมบ้านท่วมเมืองเดือดร้อนความล้มเหลวก็เกิดขึ้นข้อที่นี้ลืมเมื่อข้อตะวาข้อวันนี้ข้อที่16ว่าคบคนไม่เลือกคบคนไม่เลือกเสียได้คบไปเลยคนดีหุบดีหุคบไปเลยมันจะทำมือล้มเหลวเดือดร้อนมีนักต่อนักโบราณเป็นว่าจักน้ำเข้าเหือจักเสือเข้าบ้านเมินเข้ามันเข้าเหือก็ล้มเมินเข้ามันเข้าเสือก็กินลูกกินเมียหมดจะคบไผเฮือพอเหียก่อนคบคนดีเมตตาปราณีเป็นที่ไว้ใจแม้แต่ผัวเมียยังเสียถมไปรักจะคบใครให้เร่งพิจารณ์บ่ใจนับได้นับคบคนฮือพอหน้าเหียก่อนซื้อผ้าฮือพอเนื้อมันจะเปิงก่อผ้าเนื้อดีก่อมันจะต้องเลือกสรรถ้าคบคนบดีก็เดือดร้อนมีเหี้ยตัวหนึ่งบัดชอบอยู่กับโพรงไม้เสาะหากินไปตามแพะตามป่าเหมือนจะเข้าโพรงไม้มาเตื้อหนึ่งหมู่เหี้ยป้อเหี้ยแม่เหี้ยลุงเหี้ยเอาก็ตักเตือนว่าลูกเอ้ยหมู่เดียวกันบ่คบไปคบไอ้ที่ไหนที่เบาบุญบัดดีนะป้อบัดดีนะแม่โคตรเปิ้นว่าเหี้ยหมู่เนี้ยบัดตันสมัยบ่มีอิสระเสรีภาพคบไผก็บ่ได้พกเอาความแค้นไว้อยู่ในใจที่เขาสั่งเขาสอนบ่ยอมฟังยังบ่พอพกความแค้นไว้พอโดนว่าเขาก็ว่าเปิ้นด่าแป๊ดเจตนาไปเหียเปิ้นจะสอนก็ว่าเปิ้นด่าวันหนึ่งเฮียน้อยตัวนี้ก็ออกจากโพรงไม้ไปแถมไปคบกับสิ่งสารสัตว์ต่างๆวันนั้นนายพรานปาหมาไปเป็นหมู่กับดำไม้เสาะล่าสัตว์ในแพะในป่าไปหันใส่เฮียน้อยตัวนี้วันนี้ลองหมานไว้สักกำจะยิงเฮียตัวนั้นก็ว่านายพรานฟังยิงฆ่าเตื้อถ้ายิงฆ่าจะได้กินเฮียตัวเดียวถ้านายพรานฟังกำฆ่านี่นายพรานจะได้กินเฮียแถมจำนวนมากนายพรานก็สงสัยเลยถามว่าเฮียจำนวนมากอยู่ที่ไหนเฮียน้อยตัวนั้นก็บอกว่าอยู่ที่ปุ้นข้าจะพานายพรานไปดูไปกอยไปพอนายพรานจะไปบ่นายพรานก็โอเคลงจากต้นไม้นำนายพรานไปพอที่โพรงไม้โอ้มีเฮียตระกูลเฮียอยู่หันอดเอาจำนวนมากความโลภเกิดขึ้นกับนายพรานจะยิงเตื้อตัวก็นานได้กินเอาเศษหญ้าใบหญ้าแห้งกิ่งไม้ใบไม้ยัดเข้าปืนแล้วก็เอาไฟเข้าเผาเฮียหมู่นั้นได้รับควันไฟรับความร้อนของไฟตกลงมาตายเป็นกล่องพะเนินเทินเฮ่อนายพรานก็เก็บเอาเฮียหมู่นั้นไปขายเลี้ยงอินทรีย์ชีวิตโรยมาพักหนึ่งเมินเข้าเงินหมด
นายพรานก็ยึดอาชีพเก่าแบกดำไม้ไปเสาะล่าสัตว์อย่างเก่าเอาหมาไปตัวโอ้ไปปะใส่เฮียน้อยตัวเก่าจะยิงเฮียตัวน้อยบอกว่านายพรานเราพานายพรานไปปะใส่เฮียจำนวนมากเวลานี้นายพรานยังจะมายิงเฮานี่อย่างแถมลืมบุญคุณเฮาแล้วกะนายพรานก็บอกว่าเราเป็นคนพรานไม่ใช่สัพบุริสะอะไรแกนั่นสิเป็นคนไม่รู้จักบุญคุณของพ่อของแม่พาให้เราไปฆ่าพ่อแม่ของแกตายหมดแล้วเวลานี้เราก็หมดเงินหมดทองแล้วถ้าพูดถึงบุญคุณแกนั่นแหละลืมคุณพ่อคุณแม่แกสมควรจะตายซะดีกว่าอย่าอยู่ในโลกนี้หนักแผ่นดินว่าแล้วนายพรานก็ยิงเหี้ยตัวนั้นตกลงมาตายหมดมาเหลือสักคนเพราะเหตุว่าคบคนบ่เลือกใครคบไผ่ก็คบไปเลยคนดีก็มีเปรอะเปเตอบ่คบไปคบคนบดีบดักพ่อแม่ว่าก็บ่ได้ไผว่าก็บ่ได้อันเนี้ยชีวิตจะล้มเหลวแน่นอนคบทำมาค้าขายคบเนี่ยให้ใส่สวนคบแกะสลักแปลงหั่นแปลงนี้ยังจะได้เงินได้ทองมาจุนเจือครอบครัวดีกว่าไปคบคนอื่นพอออกไม่ออกบัดได้นับว่าคบได้ผ้าก็เหมือนกันเอามานุ่งบางทีมันแบบเปิงกับตัวก็นุ่งอยู่ตัวดำอยู่หันอยู่แล้วนุ่งกางเกงแดงซ้ำไปแถมใหญ่มืดมนอนตการต้องสังเกตต้องพอต้องกอยต้องเลือกอย่างที่ตุลุงเคยว่าตัวต่ำไอ้แม่ไปซื้อเสื้อแซงตั้งขวางมาใส่แถมหน้าที่จะซื้อเสื้อแซงตั้งสูงตั้งมานุ่งเอาตั้งขวางมานุ่งมันก็ต่ำลงไปแถมมันแบบเปิงกับตัวคือสังเกตคือพ่อคือกวยก่อนคบคนให้ดูหน้าพอกวยก่อนกิริยาท่าทางบางเตื้อก็เป็นเว้นเป็นกรรมเก่าบุหูเมินละสักปี2 ปีที่ล่วงแล้วมามีครูบาตนหนึ่งเป็นคนไตใหญ่เป็นตู้เจ้าอยู่ตั้งเมืองแม่อายกับเมืองฝางเนี่ยเมืองฝางแล้วมีตู้เจ้าไตทำตนลูกเมืองนอกมาขอเปิ้งพระอาศัยใบบุญครูบาเท่าก็ว่ามี2 ก้อก็ลีอยู่ในจะโดยการช่วยกันเหตุการณ์กินข้าวด้วยกันบ่มีขู่มีเกมก็กินบ่หวานคือเปิ้นอยู่ตัวเมินไปบ่าเลือกหน้าอย่างว่านั่นเพื่อชาวบ้านฮู้เลือดห้ามครูบาเท่าตุหนุ่มที่มาอยู่โดยเป็นเจ้าเดียวกันน่ะเจ้าไตเหมือนกันเอามีดปาดคอเปิ้นโคนเอาสตางค์เปิ้นไปประตกประเสียงลาสาประมาทเลินเล่อไว้ใจทางอย่าวางใจคนจะจนใจเองโบราณพูดว่าอย่าไว้ใจทางละอ่อนประจายกับแม่หญิงเมืองเปล่ากำลังหนุ่มกำลังกำหิหาก้าขายแจ้งบัดแจ้งก็เอารถเข้าในเวียงมาขายครัวเอาทานพ่องกล้วยพ่องปีพ่องยวกพ่องลูกเมืองเปล่ามาขายถึงวันพอมีเงินมีทองก็ปากันซื้อรถซื้อลาวันนั้นฝนตกเมื่อคืนเมื่อเจ้ามา2 คนผัวเมียก็ปากันออกขัวปุ๊ดบ่งูน้ำทุเอาหัวขัวไปหัวขัวตั้งเหนือปุ๊ดก็เคยมาตึงวันบ่สังเกตรถก็เลยไปจมลงน้ำไหลไปถึงผัวถึงเมียครอบครัวแถมตากหักสตางค์แถมตากหักเป็นกล้วยเป็นปีเป็นทานไหลตัวน้ำไปหมดไว้ใจทางไว้ใจหนทางว่ามันบ่เป็นหยังเคยไปเคยมามีแต่นักเรื่องราวต่างๆเอาปนมมือเนอตุรงจะปั่นปอนนะเนออายุวัฏโกธนะวัฏโกสิริวัฏโกญัสสะวัฏโกพละวัฏโกวันนะวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพตาทุขโลกาพญาเวลาโสกาจันตุจุปตวาอเนกาอันตะระญาปิวินาสันตุจติจสาสัพปีติโยวัจจันตุสัพพโรโกวินาสตุมาเตภวะตุนตะลาโยสุขีติกายุโกภวะอภิวา
ธนะสีลิสานิจังวุธาปจายโนจัตตาโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปลังลาแล้วเมืองแก้วในฝันพบกันชั่วพลันแล้วจากไม่ทันฝากรักนวลนางคงเหลือเพียงแต่ความอ้างว้างเพ้อครุ่นคิดถึงนวลนางมนรักป่าสามฝังจิตมีคลาย ใหม่ Ensure Go สูตรไม่เติมน้ำตาลทรายที่มี YBG และ HNB Ensure Go Advanced Pro อร่อยลองเลยอย่าเพิ่งด่าว่าคนหัวล้านอย่าเพิ่งประจานว่าคนหัวล้านไม่ดีล้านบางคนถึงกับเป็นเศรษฐีล้านมั่งล้านมีล้านที่ดีมีมากมายผมจะกล่าวเล่าให้ท่านฟังถ้าล้านหน้าล้านหลังเขาเรียกว่าล้านผู้ใหญ่ถ้าเว้าหน้าหน่อยเขาเรียกว่าล้านรอยควายพอเดินผ่านมาเห็นแต่ไกลมันใช่ไล่ชวนมอง บางท่านล้านเหมือนอย่างขุนช้างเขาเรียกว่าล้านมีสตังค์ฝูงชนนิยมยกย่องล้านมีเสน่ห์ดูแล้วเก๋ชวนมองเขาเรียกว่าล้านเงินทองหรือล้านครองความมั่งมีถ้าล้านอย่างไอที่ตรงกลางหัวแดงเขาเรียกชะโดตีแปลงล้านนี้กำแพงเหลือที่พูดเรื่องหัวล้านนี่สุดจะสันมากมีถ้าล้านอย่างผมนี่มันหล่อดีนะคุณบางท่านล้านเหมือนอย่างขุนช้างเขาเรียกว่าล้านมีสตังค์ฝูงชนนิยมยกย่องล้านมีเสน่ห์ดูแล้วเก๋ชวนมองเขาเรียกว่าล้านเงินทองหรือล้านคลองความมั่งมีถ้าล้านอย่างไอ้ที่ตรงกลางหัวแดงเขาเรียกชะโดตีแปลงล้านนี้กำแพงเหลือที่พูดเรื่องหัวล้านนี่สุดจะสันมากมีถ้าล้านอย่างผมนี่มันหล่อดีนะคุณ จะใช้คำเข้าฟ้าตายแล้วว่าเงินไม่มีหาแทบตายมาอยู่ข้างซ้ายเสียทีแม่ฉันงงเต็มทีใครต้องได้ที่มีมือบอล
ลายยืนคอยเธอไม่มาเธอไม่มาเธอไม่มาตาก็ปล่อยไปสืบดูเราจึงรู้ร่องรอยมีสาวน้อยตัวดีคอยใส่ไฟที่คนปากบอดอย่ามือบอลแม่น้อยมือบอลอย่ามือบอลแม่น้อยมือบอลปากบอลสองข้างบอลบอลน้ำมันบอลแม่น้อยมันบอลสโลเงี้ยป๊อปโพสชุกเกอร์ฟรีฟินแตงโมอร่อยฉ่ำสดชื่นลองเลยเดี๋ยวซีนต่อไปกลิ่นปากหมาหาโดนเมาส์ต้องดาลี่ดับเบิลแอคชั่นยาสีโทนเอ้ยโทนเพื่อนโทนผู้น่าสงสารอวดพยานเอื้อมปองไม้เด็ดดอกฟ้าไม่มองแล้วว่าตัวเหมือนกาทำบินทลาไปเคียงคู่หงโทนเอ้ยโทนสักวันจะต้องโศกากินน้ำตาเมื่อแฟนแล้วเขาไม่พงเพื่อนโทนจะต้องแห้งลงแห้งลงแห้งลงเมื่อน้ำแห้งคอโทนเอ้ยเลี้ยวมองเพื่อนฟังดูบ้างหรือไม่เปล่าได้เมื่อเจอหน้าฟังตะลึงเลี้ยวจ้องรุมปองแย่งตัวสังทองตบกันโครมครามโทนเอ้ยโทนพนาโทนงามเหมือนสังทองคงได้ครองหัวใจและของแฟนงามโทนจนและเขาขอหนีตามถ้าโทนหน้างามเหมือนดังสังทองโทนเอ้ยโทนเพื่อนโทนและผู้น่าสงสารปวดทะยานเอื้อมปองไม้เด็ดดอกว่าไม่มองว่าตัวเหมือนกาทำบินทลาไปเคียงคู่หงโทนเอ้ยโทนสักวันและจะต้องโศกากินน้ำตาเมื่อแฟนเขาไม่พงเพื่อนโทนและจะต้องแห้งลงแห้งลงแห้งลงเมื่อน้ำแห้งคลอโทนเอ้ยเลี้ยวมองเพื่อนฟังดูบ้างหรือไม่เปล่าได้เมื่อเจอหน้าฟังตะลึงเลี้ยวจ้องรุมปองแย่งตัวสังทองตบกันโครมครามโทนเอ้ยโทนพนาโทนงามเหมือนสังทองคงได้ครองหัวใจและของแฟนแสนงามโทนจนและเขาก่อนนี้ตามถ้าโทนหน้างามเหมือนดังสังทองความยากจนเหมือนคนหมดเนื้อกินตัวบ้านที่ก็ถูกน้ำท่วมเหมือนกันที่ประจวบคีรีขันธ์เหมือนกันไปทุกครอบครัวพื้นนาก็ร่มไรแตงก็จมเสียหายไปทั่วที่จึงเหมือนคนหมดตัว
ความพยายามมีค่าเสมอย าสีฟันหลอดเนี้ยใช้แค่นิดนึงก็พอคุ้มจริงปะวะไม่นะถ้าคุ้มจริงต้องเห็นผลจริงสิกันทีไม่ว่าชาตินี้ชาติไหนเท่านี้ก็สาแก่ใจทราบซึ้งสวงในอกเราโบราณท่านว่าบรรดาช้างสารงูเห่าอีกทั้งข้าเก่าเมียรักท่านเปรียบไว้นักอย่าได้วางใจเช่นดังตัวผมต้องตรงดวงใจสุดทนเมียรักที่เคยกอดนอนต้องมาหนีจรจากไปลืมผัวทิ้งลูกปลูกฝังคิดคบชูใหม่เมียเอ๋ยช่างเลวเหลือร้ายพี่ป่าหรือไรสิ่งใจแม่นางลืมน้ำพริกผักจิ้มไตปลาเจ้าลืมแม้กินปลาเจ้าลืมกระทั่งปลายางเจ้าไม่ทวินจึงโบยบินคิดติดปีกห่างอำลาผัวไปไกลห่างทิ้งลูกร้องครางเสียแทบขาดใจสิ้นสุดกันเถอะนาแม่นางโมราใจสองชาตินี้ไม่ขอไฟปองให้มามัวมองต่อไปสงสารแต่ลูกต้องมาคร่ำครวญร้องไห้
าไปพ่อยังเลี้ยงได้นะลูกยาถึงแม้พ่อมียศอย่าโทษส่องบังไม่ใหญ่ไม่โตเจ้าไม่ต้องกลัวน้อยหน้าพ่อจะส่งเสียให้เจ้าได้รับการศึกษาต่อไปในภายภาคหน้าเจ้าจะได้มีวิชาติดตัวสิ้นชาติขาดกันตั้งแต่วันนี้เถิดนานางหญิงใจสามชั่วช้าเยี่ยงนางโมราคาผัวไม่เคยนึกอิ่มชอบชิมรสกามเมาม่วงจนลืมรักลูกรักผัวน้ำใจแสนชั่วผัวเดียวไม่พอยกระดับเช้าดีๆด้วยเนสกาแฟโกคัดสรรเมล็ดกาแฟคุณภาพดื่มด่ำกับเนสกาแฟโกแดดและมลภาวะทำร้ายผิวทุกวันหน้าดูหมองหมอผิวแนะนำใหม่ซาลูวีไบรท์เทนนิ่งคลีนเซอร์มีเซรามาย3มองมนแกงคอยรักพี่คอยตามชื่อแกงเจ้ามาจากปากทางสามแพร่งดูใจเหมือนแกล้งเล่กลโอ้แกงคอยรักลอยลวงข้าช้ำทนอยู่อย่างเบื่อเหมือนดังเด่นคนเพราะพี่เป็นคนใจเดียวน้ำในลำทาไหลเอ่ยรินพี่จะดิ่งยังคงรู้สิ้นแม้น้ำจะรินไหลเชี่ยวแต่น้ำใจเจ้าลึกล้นจนใจจริงเจียวสุดยังคนวนลายเกลียวเลี้ยวไหลตามใจต้องการแกงคอยพี่คอยเหมือนดังชื่อแกงเกลียดสุดเกลียดที่ใจน้องแบ่งดวงใจรักให้ชายชานโอ้ว่าแกงคอยเหลือเพียงรอยเงาร้าวรานสิ่งเก่าๆเผาใจไปนานโอ้ชานกระท่อมแกงคอยแกงคอยแกงคอยจุกเสียดแน่นท้องนี่เลยแก๊สซิม1 เม็ดให้2คุณประโยชน์แก๊สซิมขับลมช่วยย่อยอาหาร
ควายไปสู่ท้องนาน้องจงหุงข้าวคอยท่ากลับมาแล้วจะได้กินเหน็ดเหนื่อยเพียงไรทนไปไม่บ่นเมื่อยล้ากายาเหลือทนพี่อย่าผจญเพื่อแม่อยู่พินถูกแดดถูกลมเหงื่อโสมท่วมกายไหลรินแล้วพลันมาลายหายสิ้นเห็นหน้าอยู่พินช่างสุขทุกอย่างนาเราทำนาด้วยกันตื่นพลันพี่แบกคันไทยเจ้านั้นจุงควายติดตามนี่แหละสวรรค์สรรสร้างหมดจดงดงามรวงทองสีทองอารามมองเมฆสีครามเมื่อยามเย็นโอ้สุขใดๆที่ไหนเทียมเท่าสวรรค์นั้นเป็นของเราไม่มีเรื่องเศร้าความทุกข์ลำเค็ญพวกเราทั้งพ้องทำนามิได้ว่างเว้นบ้านนานี้ดังเป็นชิมพรีแห่งแดนวิมาน
อย่าทนทุกคนใช้เส้นโซดายซับไม่เสีย
โสธรพึ่งนงลักสุภักระพีไม่มีวันพรจะหลับจะนอนทอดทอนหรือไทยตุ้มแต่นบุญตาสุดาวันดีวันนาชวีอริสารายถึงเจ้าจะลืมพี่ไม่เป็นไรขอบัตรเชิญไปหากใครวิวาคิดถึงอำพรที่อยู่สุพรรณคิดถึงบุรันที่เมืองยะลาคิดถึงเน่งน้อยใกล้ใจวิไลคำลาที่อยากไปหาค่ารถใหม่ใครวิวาคิดถึงอำพรที่อยู่สุพรรณคิดถึงบุรันที่เมืองยะลาคิดถึงเน่งน้อยใกล้ใจวิไลคำลาที่อยากไปหาค่ารถใหม่내 목소리를 위해 스위스 알프스의 허브로 만든 리콜라 하나.คนดำอวดธรรมยิ่งนักไม้มียศศักดิ์ฝ่ายสูงอวดดีมีบ่าวเก็บเอาคนยุงเข้าแซมหมายมุ่งแต่งปรุงผลเทียมยุงทองพรันเยื้องกลายเข้าไปร่วมฝูงนกยุงเห็นต่างจ้องมองเจ้ากามีเกรงกลับทำขนองซ้ำยังรำพองอวดมีคนทองเชิดชายถูกเย้ยถูกยาวคราสาวให้เจ็บทั้งแนมทั้งเหน็บให้เจ็บให้ปวดปวดทั้งกรีดกรายอับเฉาอีกซ้ำชอกช้ำทั่วกายทั้งเจ็บทั้งอายนกยุงล้อมตีหนีไปในดงรีบดึงคนยุงออกจากกายาหวนมาไม้พึ่งพาวพงเพื่อน
ตีส่งเจ้าจึงสูญพงพวกกาขนยุงออกจากกายาหวนมาไม้พึ่งพาวพงเพื่อนช่างมิยอมร่วมในฝูงวงซ้ำไล่ตีส่งเจ้าจึงสูญพงพวกกาในแดนแหลมทองเหนื่อยยากอย่างไรไม่เคยบ่นไปให้ใครเขามองครูนั้นยังลำพองในเกียรติของตนเสมอมาที่ทำงานจังสุดกันดานให้ป่าดงไพรถึงจะไกลก็เหมือนใกล้เร่งรุดไปให้ทันเวลากลับบ้านไม่ทันเพิ่งวันต้องไปอาศัยหลวงตาครอบครัวคอยท่าไม่รู้ว่าไปอยู่ไหนถึงโรงเรียนก็เทียนจะสายจวนได้เวลาเห็นสิทธิ์รออยู่พร้อมหน้าต้องรีบมาทำการสอนไม่มีเวลาที่จะได้มาหยุดพอพักผ่อนโรงเรียนในดงป่าดอนให้โหยอ่อนสะท้อนอุราชื่อของครูฟังดูก็รู้ชวนชื่นใจงานที่ทำก็ยิ่งใหญ่สร้างชาติไทยให้วัฒนาฐานะของครูใครๆก็รู้ว่าด้อยหนักหนายังสู้ทนอุตส่าห์สั่งสอนศิษย์มาเป็นหลายปีนี่แหละครูที่ให้ความรู้อยู่รอบเมืองไทยหวังสิ่งเดียวคือขอให้เด็กของไทยในพื้นฐานีได้มีความรู้เพื่อช่วยเชิดชูไทยให้ผ่องศรีครูก็ภูมิใจที่สมความเหนื่อยยากตรากตรำมาการกินดูไบช็อกโกแลตแบบใหม่ที่ฉันชอบมากหอมกลิ่นพิทาชิโอมากอร่อยซ่าแล้วก็สดชื่นแถมเขายังเป็นซีโร่ชูการ์ด้วย
ถนาเกิดมาไกลคุณหากร้อนผิวกายใจระทมตัวฉันยอมเลือกเกิดเป็นลมเฝ้าลูกชมเนื้ออ่อนละมุนหากหนาวนักขอรักวางไว้เป็นทุนขอเกิดมาเป็นผ้าอุ่นเกิดเป็นหมอนอุ่นสำหรับนางอยากเกิดมาเป็นสีแดงแต้มแต่งสองริมฝีปากคุณอยากเกิดเป็นแป้งหอมกลุ่นรูปลายเนื้ออุ่นสองพรางอยากเกิดเป็นสร้อยห้อยคอไว้อยากเป็นดอกไม้ที่ทัดหูอยากอยู่ร่วมหอไม่ห่างจะขอเป็นแหวนสวมก้อยเป็นกำไลสวมใส่มือน้อยเกิดเป็นรอยรับบาดของนางอยากแนบเนื้อขอเป็นเสื้อสวมใส่สันระพางขอเกิดเป็นหมอนข้างเพื่อนางนวลน้องได้กอดนอนเอาไว้ทุกของพี่ต้องขอลาจากแล้วแก้วตาลาถิ่นแม่กลองคงหวนมาหาน้องคนสวยแม่กลองคอยพี่กลับมาสงกรานต์งานวัดบ้านแหลมเคยเที่ยวชมกับชมแฉลมเมื่อคืนข้างแรมเมษาสงน้ำรวมน้องปิดทองพระปักติมาอธิษฐานรักอยู่คู่ฟ้าหวังเกิดมาร่วมใจป้อมพระจุลไกลบ้านห่างน้องเมื่อฝนมาฝากฟ้าขนองได้ยินถึงน้องหรือไม่พี่ส่งสัญญาฝากฟ้าครวญมาจากห่วงหัวใจคือเสียงครวญหวนให้ทหารเรือไทยยังห่วงแม่กลอง
รมิลลดกรดขับลมแบบทูอินวันแก้การปวดท้องจากโรคกระเพาะอาหารและกรดไหลย้อนจากกรดเกินเครมิลทูอินวันเพราะต้องยำเท่ปะอัตราปัจจัยยาหลังไว้
ยังทนเสียวฟันกันอยู่หรอครับผมแนะนำเซนโซไดช่วยลดเสียวฟัน24 ชั่วโมงมีถนนรถยนต์จึงได้มีเศรษฐีเขาจึงชอบขี่รถยนต์เทวดาให้ผมเกิดมาเป็นคนโอ้ยยากจนแต่ถนนผมก็มีคนจนอย่างผมจะไปไหนก็ได้เลยว่ามีถนนเดินแม่นามนไม่น่าเป็นคนลืมตัวเป็นเมียน้อยเจ้าสัวน้องทำตัวเป็นเศรษฐีเจ้าลืมซุ้มกระทุ่มไม้ต่ำเด็ดไปบอนช้อนน้ำดื่มรวมกับพี่ไม่น่าจะปลื้มหลงลืมตัวตนพอเริ่มรวยลืมจนนึกว่าตนมั่งมีลองย้อนหลังครั้งที่เจ้าอยู่นาแล้ววาดภาพหลับตานึกถึงมา6 ปีใส่เสื้อดอกยังนุ่งผ้าถุงแม่ขวัญใจเข้ากรุงเดี๋ยวนี้น้องนุ่งไม่ดีมาเยี่ยมบ้านนอกบอกไม่รู้จักควายถามแม่ว่าตัวอะไรแม่ค้าช่วยบอกหนูที่ ไงเป็นงั้นไปเราแม่คุณไม่รู้จักและท่านควายเฉลิมยาเดี๋ยวรู้ไหมพี่ตามไปเมืองกรุงเพราะน้องมาคุยฟุ้งว่าน้องกำลังมั่งมีบ้านอยู่สวยหรูสง่าบ้านทาสีฟ้าม่านผ้ากำมะหยี่พี่ตามเขาดูพี่จึงได้รู้เรื่องราวเขาว่าไม่ใจบ้านเจ้าเป็นบ้านชาวของผู้ดีรวยหรือจนมันก็ไอ้คนคือกันอย่ารังเกียจเดียดฉันมาแบ่งฉันจนมีรวยล้นฟ้าหรือถือกะลาขอทานมันก็ไอ้ตายเหมือนกันเมื่อครบวันถึงที่จะหงหรือกาก็วาสนาของตนอย่าลืมสัญชาติของคนควรวางตนให้พอดีมีถนนรถยนต์จึงได้มีเศรษฐีเขาจึงชอบขี่รถยนต์เทวดาให้ผมเกิดมาเป็นคนโอ้ยยากจนแต่ถนนผมก็มี ค
ในบักเบสซีซั่น3ส่งรหัสชิงทองและของรางวัลผ่านช่องทางหลักยิ่งส่งมากยิ่งมีสิทธิ์มากจำปาจำปีกุหลาบราตรีพยุมังกาบตั้งกันนิกาลำดวนนมแมวซ่อนกลิ่นยี่โถชงโพมนทางใส่หยุดเครื่องฟ้าชะบาและสร้อยทองบ้านบุรียี่สุนขจรประดูผู้ซ่อนพระพลึงงอนไก่พี่คุณควรปองงามทานตะวันรักเลกาหลงประยงพวงทองบ้านชื่นสุขสองพุทธชาสาแสพิษพวงชมพูกระดังหาเลื้อยเคียงคู่ดูสุดสวยแฉลมรสสุคนคุณนาคนางแย้มสารพีที่ถูกใจงามอุบลปนจันกระโปพี่เสื้อแต่ก็พร้อมเล็บมือนางผู้ตาลกล้วยไม้ดาวเรืองอังชันที่หุบมาลีวันแลวิไลชูช่อสวายเราใจในอุทยานพิษพวงชมพูกระดังหาเลื้อยเคียงคู่ดูสุดสวยแฉลมรสสุคนคุณนาคนางแย้มสารพีที่ถูกใจงามอุบลปนจันกระโปพี่เสื้อแต่ก็พร้อมเล็บมือนางผู้ตาลกล้วยไม้ดาวเรืองอังชันที่หุบมาลีวันแลวิไลชูช่อสวายเราใจในอุทยานยามเมื่อมาเดินเล่นในสวนหอมกลิ่นอบอวลด้วยมวลผลไม้จะมองทางขวาหรือว่าแลไปทางซ้ายมีผลไม้มากมายออกเดินตามโน่นแน่มะม่วงสุกงอมจนแทบจะร่วงเป็นพวงห้อยย้อยลงมานั่นเหมาะแล้วโน่นละว่าอะไรเล่าน้ำมันแกว่งโถงเทงมองยิ่งมองเดินย่องเข้าไปพูดโทษให้ตายสิมาคุยนั่นเองยามโดนลมมีหน้าเล่าหนาเจ้าจึงโถงเทงต้องแต่งแขวนแม่น่ากลัวหล่นกระถอนลำไยมาปรางมังคุดมาไฟมาเฟืองสุกเหลืองเต็มต้นส้มโอก็มากล้นส้มเขียวหวานก็มากมีรังสาดดาดดื่นส่งกลิ่นหอมน้อยหน้าก็งอมมาชวนกินเลือดดีโน่นกล้วยหอมนั้นกล้วยน้ำว้านั้นกล้วยตานีแต่ละวีมีผลงามและสุกงอมขนุนหรือก็ดกชมพู่หรือก็ตกกระจายอยู่หลายล้อมส่งกลิ่นอบอวนหอ
นชมผลไม้มะม่วงมะไฟมะปรางลำไยเสียตั้งนมนานมัวพันละนาถึงผลไม้ในอุทยานทั้งเปรี้ยวและหวานสารพันมากมีร้องเพลงมาจนเพลินเวลาลือก็เกินมาเกือบ3 นาทีขอจบแต่แค่นี้ท้องไม่ค่อยดีต้องรีบไปไม่ว่าสนามไหนๆเรากันน้ำก็พร้อมลุยหมาเช็คมาแล้วแคลเซียมสูงและมีสารอาหารกว่า18ชนิดอร่อยกันน้ำดื่มหมดกล่องแล้วค่ะเพลินชมป่าดานระดาษรุกขชาติดื่นดานไปโน่นพิกุลยอดพอคอแต่การต่อคอระกังกิ่งไกวแก้วเกตแก้มกันกลางกันหงกิ่งเกลื่อนกลาดลูกกลิ้งพันกิ่งคำไก่ลำเจียกขเจียลิ้นจีขจรลิ้นจงต้นจอนขจรชื่นใจเนื้อสะตือสะตอติดต่อต้นเต็งนะใบโตลูกเต็งต้นเต็งแข็งไตย่างใหญ่ใบย้อนกิ่งย้อนลูกเยอะยางยืดย้ำเยอะลูกเยอะยางใหญ่กระทิ้งเที่ยงทองเมียทองแล้วทิ้งทุกแทนกระทิ้งหัวทิ้งช้ำใจละมั่งเดินเมียงเข้าเคียงตัวเมียคลุกคล้าวคลอเคลียเหมือนเมียปัวใหม่ฟูงแรดช้างร้องตามร่องป่ารังเจ้าแรดเลี้ยวหลังโดนลิงวิ่งไล่สมันปนเม่นมันเดินเล่นตามหมูนนหมีตามหมูเข้าหมูก่อไม้นนช้างชนกันแย่งต้นอ้อยช้างพอแทงชาดเลือดช้างดุพอใช้จิ้งจอกเที่ยวจรตามดอนป่าแจ้งเรื่องไรไม่แจ้งร้องขอนจับใจนกยุงหางใหญ่มันลำไม่ใครหยุดหย่อนขยับขย้อนบนยอดลำไยนกเงือกชะงอนแบกงอนชะโงกซบเศร้าโศกสิ้นสุขสดใสนกก้าวเอาเจ้าบินผวามาเจอต้นว่าที่หมายต่างเอาไว้ลูกว่ารวงไว้เสียได้ลูกว่าก้าวเอาไม่มาลูกว่าสวัยก้าวเอาบินมาทำไมลูกว่าร่วงหมดก้าวเอาต้องอดสลดหัวใจโลกนี้อนิจจังอย่าหวังนึกแน่ไม่เที่ยงไม่แท้ยอมแปรเปลี่ยนไปก้าวเอาอดว่าเสมือนดังข้าหมดหวังวิมานรักพังน้ำพลาดพลั้งเผลอไพลต้องใช้ธรรมะชำระบันร้อนมีให้นิวรณ์มากล่อนจิตใจเหมือนข่าวนี้เขียวไม่เกี่ยวหญิงใดไม่ขอช้ำใจเช่นกาวาวเป็นคนอยู่ภาคอีสานอาชีพการงานค่อยทำนาไรมาวันหนึ่งค่อยออกทำนาเจอแว่นตาผู้ใดตอกไว้ค่อยลองใส่จึงรู้ขึ้นมาว่าเจอแว่นตาวิเศษยิ่งใหญ่มองผ้าถุงมองเสื้อกระโปรงทะลุรูปโลงถึงข้างในได้โอ้โหถ้ามองให้ลงก็คงจะเห็นเม็ดในโอ้มาดีแต่น้องขอสื่อสารค่ะว้ยพอได้ดอกค่อยดีใจใส่เข้าเมืองกรุงค่อยไม้มุงมองเชฟใหญ่ๆเจอดนตรีเล่นที่โรงหนังค่อยอยากฟังรีบเข้าทันได้นักร้องหญิงออกมา
สวยออกมาร้องเพลงเห็นอกตรงเตงค่อยนั่งตาใสโอ้โหโอ้โหโอ้โหค่อยมีสุขโคก็เพราะมีแว่นคู่ใจดีคักเลยเนาะไอ้ขอสารโอ้ยก็ได้ดอกแว่นวิเศษและวิเศษนักหนามองเสื้อผ้าทะลุลอดได้มองผู้หญิงและที่ผ่านไปมามันเดินแค่ผ้าช่างน่าอาบายบางคนขาวคนด่างคนดำบางคนเป็นจำคนเล็กคนใหญ่สาวบางคนคนไม่ค่อยมี